ตโยโพธิสัตโตวกาทโยอริยสาวกาจาปุถุชนะกัลยาจะสัมมาทิฏฐิเยวะพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังฆेปัสสนาพุทเทสกลวาธัมเมสกลวาสังฆेสกลวาอิโตฐานะโตยาวะปรัมปราอิมัสสมิงสุจักวาเรสุเทวตานังมุนิลวจันดังสาทะโวเมสุนันตุธรรมสวนาการโรยัมพัตันตาธรรมสวนาการโรอายัมพัตันตาธรรมสวนาการโรยัมพัตันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยสันนิสิโนวาระโพธิโมเลมาลังสะเสนังสุติตังวิจัยญาสัมโพธิมาคันจิอานันตัญญาโนโลกุตตโมตังปนามามิพุทธังเยจะพุทธาอาติตาจะเยจะพุทธาอนาคาตาปัญจุปันนาจะเยพุทธาอังวันตามิสัพพตาอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติพุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสารนังคาฉามินัตถิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหนตุเมชัยยามังการังอุตตมังเคงะวันเตตังปาทะปังสุงวารุตตมังพุทเทโยชาลีโตโทโสพุทโธกามาตุตังมังอัตถังคีโกอาริยะปะโทชานานังโมกขัมปะเวสายาอุโชจะมังโคธัมโมอายังสันติการโรปานิโยนิยานิโกตังปนามามิธัมมังเยจะธัมมาอาติตาจะเยจะธัมมาอนาคาตาปัญจุปันนาจะเยธัมมาหังวันตามิสัพพตาสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจตังเวทิตาปุวินโยหิติธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสารนังคาฉามินัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวารังเอเตนะชัจจวัชเชนะหุนตุเมชัยยามังการังอุตตมังเคงาวันเตงหังธัมมัญจาตุวิตังวะรังธัมเมโยชาลีโตทุโสธัมโมกามาตุตังมังสังโฆวิสุทโธวาราตาคินายโยสันตินทาริโยสัพพะปารับปะหิโนกุเนเกงหิสมาธิปัตโตอนาสาวโวตังปานามามิสังขังเยจะสังฆาอาทิตาจะเยจะสังฆาอนาคาตาปัญจุปันนาจะเยสังฆาหังวันตามิสัพพตาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชริการะนิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติสังขังชีวิตังยาวะนิพพานังสารนังกัจฉามินัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหนตุเมชยมังการังอุตตมังเคงาวันเตงหังสังคัญจาตุวิทุตตมังสังเคโยชาลีโตโตโสสังโฆกามาตุตังมังอิเจวามัตตนามัสสะไมนังนามัสสะมโนรัตตนัตยังปุญญาปิสันตังวิปุรังอารัตตังตัสสาลุภาเวนะนังหันตรายโยเอวะเมสุตังเอกังสะมัญญังภะคะวะสาวัตติยังวิหารติ
ติเชตวันเนอนันทะเป็นดีกัสสะอารามเอตัตตังโคปังกวาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภาตันเตติเตภิกขุปังกวาโตปัจจัสโสสุงปังกวาเอตตะโวจาเมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายาภาวิตายาภาหุลิกัตตายายานิกัตตายาวัตถุกัตตายาอนุทิสายาปริจิตายาสุสามารัตายาเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขานิกัตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิปุจจตินะปะปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอามนุสานังปิโยโหติเทวตารักันตินาสะอังคีวาวิสังวาสัตตังวาคามาติอุตุวตังวาจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิสติอาสัมมูลังโอกาลังกโรติอุตตริงอาปติวิสันโตพระมะโลกูภโคโหติเมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพาหุลิกัตตายายานิกัตตายาวัตถุกัตตายาอนุทิสายาปริจิตายาสุสามรัตยาอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขานิอิทัมมโวจะภควาอัตตมานาเตภิกขุพังคาวะโตปัสสิตังอภินันตุนตินะโมเมสัพพะเทวันนังสัพพะการหะจะจะเทวันนังสุริยันจะปะมุนจันจะสัสสีปุมโมจะเทวนังวุโตลาปังปวิชติชีโวสุกโรจามหาราปังโสรุราหูเกตุจามหาราพังสัพพะปัญญังวินาสันติสัพพะทุกังวินาสันติสัพพะโรกังวินาสันติสักขณาอาหังวันตามิสัพพตาสัพเพเทวะมังปารยันตุสัพพตาเอเตนะมังคารเตเสนาสัพพสุธีภวันตุเมอติอุณาจาวิจโยธัมโมโรเกอนุตตโรสัพพสัตตาหิตตายะตังตวงขันนาหิเตวะเตปริวาเจลาจะกันเตอมนุเสภวะเกปยะเกนะเสวิเตพุทเตกัสสมมรณามุตโตตปิตัวกรรมจาริตังจเลตัสเสวานุภาเวนะหุนตุเทโวสุขีตตาสุทัสสีลังสมาทายาธรรมาสุจาริตังจเลตัสเสวานุภาเวนะหุนตุเทโวสุขีตตาลิกิตังทิติตังปูทังทาลานังวาจานังกลุงปลิตังเทสนังสุตวตัสสายุปวัตติทุกขปตาจนิทุกขาปยปตาจนิปยาโสกปตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตวัตตาจะอเมสัพพตังปุญญาสัพพทังสัพเพเทวานุโมตันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานันตุสัตตังยังสิลาลขันตุสัพพทาภาวนาปิลันตาหุนตุขัดจันตุเทวตาคัตตาสัพเพปุตตาปราปตาปเจนันจะยังปรังอรหันตานันจะเจเตนาลักังปันธามิสัพพโสสุโขพุทธานังอุปโตสุขาสธรรมเทศนาสุขาสังคัสสะสามัคคีสมัคกันดังตโปสุโขคติโยเสโทสเนตัสสมิงเยโคตปฏิชายิโนวิชาจารณะสัมปันโนโสเสโตเทวามนุเจเทวตปฏิอธิโตลติมาปฏิจันติมาสันนโตคติโยตัปปติสยิตาปฏิพรหมโนอัฏฐสัพพะโหละทังพุทโตตาปฏิเตสัสสาอโรคญาปรมาราภาสันตุติปรมังทานังวิสาสาปรมายาตินิพพานังปรมังสุขังยบญาติโยมรายการธรรมะประทีปส่องต่างภาคกลางคืนวันศุกร์ที่17ได้มาพบญาติโยมท่านสาธุชนก็เห็นจะว่าพอสมควรแก่กาลเวลาโอกาสจบทั้งน้ำมนต์ทั้งจะอูจาธรรมะฝากเป็นข้อคิดในวาระสงกรานต์ปีใหม่ก็ขอโดยใจทุกท่านจงมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเหมือนกันจู้ผู้จู้คนขณะนี้เวลา21 นาฬิกา 9 โมง 45 นาทีได้ญาติโยมยังเหลือเวลาประมาณสัก10 นาทีเนาะจะเปิดสายให้แก่พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
ได้โทรศัพท์บอกความชัดเจนแจ่มแจ้งในการรับฟังว่าเป็นจะใดวิทยุเฮามาติดขัดหลายวันละบึดดังพ่องบดังพ่องนะญาติโยมฟังจอกใดแจ้งใดอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดแจ้งมาเด้อแจ้งไปที่0819515864นะญาติโยมแจ้งผลการรับฟังกันเพื่อจะได้ปรับปรุงแก้ไขคือมันสดใสไวยะเป็นลำดับต่อไปไปฟังอยู่จอกใดแจ้งใดหรือได้ยินหรือไม่หรือว่าบ่ได้ยินเป็นจะได้นะญาติโยมดักปิ้งเนาะดักปิ้งแจ้งมาเนอญาติโยมแจ้งปรุงการรับฟังเดี๋ยวก็จะได้เวลาปิดสถานีละนะเราก็จะได้ปิดสถานีพอใกล้ถึง10:21:45 ญาติโยม21:45 ฮัลโหลเจ้าไว้สาเจ้าท่านพระครูจากลำปางเจ้าลำปางบ้านอะหยังแม่พิสมัยนังและห้างชัดเจ้าห้างชัดเนาะเจ้าได้ยินเสียงตุลุงอู้ตะกี้ก่อได้ยินก่อเจ้าได้ยินเจ้าตอนแรกๆสักประมาณสัก15 นาทีเนี่ยมาได้ยินเนาะหลังจากมาได้ยินแล้วบ่เนาะเจ้าได้ยินเจ้าชัดเจนเนาะชัดเจนก่อชัดเจนเจ้าไปนั้นฟังคืนวัดบรรพตเจ้าบรรพตสถิตเนาะเจ้านี่แม่ขอเบอร์ของแม่สีทอนเจ้าแม่สีทอนไม่ขอเบอร์เปิ่นวันที่25ไปป้าเนอะเจ้าท่านพระครูมาเหรอเจ้าไปก้าเจ้าไปตลอดเจ้าวันนี้งานไปตลอดเจ้าแล้วก็ไปถามหาสวหาเด้อเจ้าโอเคขอบคุณเจริญพรบัดดีเจ้าบัดดีลำปางมาละหยัดลมลำปางฝากจากของฟังจากลำปางสายที่2เจริญพรจากแข่งกันพระคุณเจ้าแม่บัวลอยบ้านศพก้อเจ้าแม่บัวลอยบ้านต้งก้อบ้านศพก้อเจ้าศพก้อแม่สวยเนาะเจ้าแม่สวยเจ้าฟังชัดเจนเนาะขอบคุณนะแม่เนอดีละดีละโมทนาเนอแม่บัวลอยเนออยู่ดีมีสุขเนออยู่ดีมีสุขอายุวันควรยืนพอดีบ้านศพก็แม่สวยแม่บัวลอยแจ้งผลการรับฟังมาแล้วเจริญพรขอให้สาเจ้าหลวงพ่อแม่ลำพูนเรดิโอนะกันจ้ะลำพูนเรดิโอ 99.50 ลำพูนเรดิโอแม่สายทองเนาะฟังชัดเจนเลยหรอโมทนาสาธุเนอะใหม่เด้อโฮมมันที่25มาเพิ่นหมดเลยเนาะจะไปเอวลำปางว่ะไปเอวก่อผมไปแต่ว่าลูกจนไปนี่ก็ได้ไปรถไปถึงเพื่อนเนาะไปถามบุญทวีจังนะพ่อพาเกิดเนาะไปเกิดได้ให้หอบไปเลยนะเจ้าขอบคุณนะโมทนาสาธุแม่สายทองบ้านหงละปูนสาธุสายต่อไปสายต่อไปละปูนก็มาแล้วลำปางก็มาแล้วสายต่อไปเจริญพรกลับไปสาหลวงพ่อเจ้าพดโตอันนี้เสียงมาจากสังกะแปงเมื่อบ้านหนองล่องลำปางหนองล่องลำปางพดโตชัดเจนก่อชัดเจนดีเจ้าดีละได้นำมนต์ตัวก่อนนำมนต์เรียบร้อยขอบคุณนะแม่ยะ
แม่สีกุลตันทุระ แม่ศรีกุลกันตุระบ้านหนองล่องตันทุระนะ ตันทุระตันทุระเจ้าหนองล่องลำปางเจ้าโมทนานะแม่เนออยู่พอดกันแหละมาวัดวันพอดกันแหละเจ้าไปกะไปกะไปป้าพุ่นเนาะเจ้าเจริญพรสวัสดีอยู่ดูขอบคุณโมทนาสุขภาพแข็งแรงเช่นกันโมทนาเจ้าสวัสดีอ้าวบ้านหนองล่องลำปางมาแล้วต่อไปเจริญพรมาจากครับโอ้หายพ่อจากอย่างพ่อยังพ่อหมวกจากลีครับพ่อหมวกจากลีบ้านบวกอ่ะจากลีฟังจากสามีชุมชนคนเมืองลีครับชุมชนคนเมืองลีครับพ่อหมวกอายุตอนนั้นละประเดี๋ยวนี้อายุประเดี๋ยวนี้ก็13ปีปวดท่อเสียงชัดเจนได้เสียงเจียวอยู่เนาะแข็งแรงได้ถ้าวันที่16กันยานี่จะได้เข้าทีอ่ะโอ้ดีละอายุยืนเนอะครับวันหลังจะไปแวะไปหาเนอะครับถ้าไปตังลีจะไปแวะหาไปสอดตำราอายุยืนนะครับหมดแล้วไปกินอ้อไปยาให้มันเจ๊กะมันมีเนาะไม่ได้กินได้จะทำครับโอเควันหน้าจะไปหาเด้อพ่อม่วงเด้อเจริญพรไปไหนครับพ่อหมวกบ้านลีละปูนอายุ93ละ94จะเต็มมิถุนาเสียงเจ้าอยู่ต่อไปเจริญพรเสียงชื่อเจ้านั่นเนาะจะแจ้งรายการว่าผมอยู่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ปุดโทสูงเม่นจังหวัดแพร่พุ่นวันครับเลยเสียงจะเดียโอ้จะขายชื่อยังชื่อสุทัศน์แก้วกล้าพ่ออายุเท่าไรล่ะ78ละโอ้78ละเราเอาน้ำมนต์ที่เป็นเนี่ยโอ้ดีแต่เนาะดีแต่สูงเม่นน้ำจำนี่หลวงพ่อเคยไปแล้วเด้อเคยไปละนี่บ้านล่องแยงล่องแยงเนาะครับทางปุงเปิ้นมีเสาหลังเข้าใหญ่เนอะเสาบ้านใหญ่เนอะสูงเม่นนี่นะนี่เขาใหญ่ผมจะบ่ใหญ่เนอะดีละพ่อเนี่ยขอบคุณนะพ่อเด้อฟังทุกวันศุกร์เนอะตัวว่าเนอะครับทุกวันศุกร์ฟังเหมือนกันแต่วันศุกร์แต่น้ำมนต์นี่นักการแบ่งน้ำมนต์ไปละอยู่ดีมีสุขเนอะอายุมั่นขวัญยืนเจริญพรสวัสดีโอ้พี่น้องสูงเม่นเมืองแป้บรรดาประตูไปเจ้าของใกล้ๆเนี่ยเพิ่นฟังกันเจริญพรเจ้ากลับไปสาเจ้าหลวงพ่อโอ้กดแบบตะมือใส่แรกได้บัดเดียวแม่ทุกทีนะแม่ทุกแก้วบ้านศิลปรบ้านนุ่งละปูนรถจดฟังทำได้น้ำมนต์จอยได้สืบจักรนั่งไว้ตะหอดบัดเดียวนี่อยู่เด้อดีละโมดนาได้กินโดยแล้วได้จืดยัดด่าโดยหลวงพ่อนะเจ้าหลวงพ่อเจ้าเป็นไปเลยเด้อเจ้าชัดเจนนะยุ่มันขนยืนนะแม่สุแก้วนะเจ้าเพราะว่าขึ้น98.75ว่าถ้วยต่องซ้ำดีเด้อเจ้าดี98.75ติดตามทุกสุกนะแม่เด้อติดตามเมื่อเจ้ากับติดตามเจ้าถ้าได้ปล่อยวัดบรรทดสถิตจะได้ปะพุ่นนั่นนะโอเคสวัสดีเด้อค่อยปะกันเด้อสวัสดีเด้อกลับไหว้ฉาเด้อหลวงพ่อเจ้าเจริญพรบ่แป๊บขอควายวงแล้วแม่สุแก้วศิลาพรบ้านหงละปูนเต็กตั้งแต่เจ้าละได้บะเดียว
เอาละเนาะญาติโยมท่านสาธุชนก็เวลาน้อยนิดเฮาก็จะได้อำลาพาจากเอาสายหนึ่งอัลโหลไปสาเจ้าหลวงพ่อจากที่ไหนแม่จากลำปางเจ้าบ้านไร่นาน้อยแม่น้อยอุตุดีเจ้าบ้านไร่นาน้อยอำเภอหยังลำปางอำเภอเมืองเจ้าโอ้อำเภอเมืองอำเภอเมืองจะชัดเจนดีกว่าฟังชัดเจนเนาะแม่เนาะเจ้าชัดเจนนี่หลวงพ่อโอ้โมทนาสาธุติดตามรายการเนอะแม่เนอะทุกวันศุกร์เนอะเจ้าน้ำมนต์ก็ได้หลวงพ่อโอ้ดีแตะดีแตะไปตัวจนจบเลยเจ้าโอ้ดีแตะยุวันโดสุขังพลังเนอะแม่เนอะเจ้าใจเย็นใจจื่นใจบานกินน้ำมนต์เนอะสวัสดีเนอะเจ้าเจริญพรเจริญพรเจ้าสาธุเจ้าสายต่อไปสักแห่มสัก2 สายเนาะสัก2 สายโอ้ญาติโยมก็ฟังกันหลายที่หลายตังม่วนอกม่วนใจที่เขาได้อู้ออกไปว่าคนติดตามรายการฟังธรรมะข้อคิดในวันศุกร์วันนี้เอาละญาติโยมโอกาสนี้เปิ้นก็จะปิดสถานีแล้วนะก็ขอความผาสุกความมีธรรมเอามาแหมสายก่อนเนาะโลยูเปิดเสียงให้อย่าติดเสียงวิทยุก่อนค่ะโลแป๊บนึงนะคะโลกาไปสาเจ้าโอ้จากไหนแม่รัตดาอากาเลือนโอ้แม่รัตดากะเลือน7เบอร์เลยเนี่ยบ่ได้กันได้ก็ลีน่ะกะบ่อยู่เมืองลีบ่กะว่าจะไปจิ้มอาหารบ่ได้เปเตื้อได้รู้ไรจะมาฮัลโหลดีฟังชัดเจนก่อนแม่รัตดาเจ้าชัดเจนเจ้าโอ้โมทนาสาธุได้น้ำมนต์ก่อนกี่ได้น้ำมนต์ก่อนว่าท่านได้สักครั้งเป็นอย่างอยู่ดีมีสุขกาดปีใหม่นะแม่เนอเจ้ามีโอกาสจะล่องไปตังลีก็จะไปแวะหาเนอเจ้าเจริญพรฝากถึงแม่จงดีตัวเนอโอเคขอบคุณจะบอกคือแม่จงดีนะสวัสดีเนอขอบคุณโมทนาเจริญพรเจริญพรมาจากบ้านเจ้าพ่อครูโอ้จากที่ไหนจากล่องหัวแดงล่องหัวแดงสังกำแพงเชียงใหม่เจ้าอย่าถอนโอ้ชัดเจนก่อชัดเจนเลยวัดเสาหินนะอ๋อฟังขึ้นวัดเสาหินเหรอเจ้าโอ้ดีแต่ตั้งสังกำแพงเชียงใหม่ฮ้อนก่อฮ้อนแล้วก็ลมบึ้งโอ้ท่อเปิดพัดลมบึ้งขอบคุณนะแม่เด้อแล้วมองฝาเป็นบ้าว่างยังโอ้ลมมันมีจะไม่ลมแรงลมปะท่อมันฟูกก็อย่าฝนจะตกละบอกว่ามันตกใช่ไหมตกไปเพียบสั่งแป้งวุ้นเนาะแล้วตกแฟนนะไปลมเนอะตกลมแห้งบ่ตาเนาะเบาเนาะโอเคนะแม่เด้อขอบคุณหลายเด้อเจริญพรสันกำแพงจังใหม่เอาละญาติโยมท่านสาธุชน10 โมงพอดีก็ขอความผาสุกความมีธรรมบังเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่านเอารับสายแม่อุ้ยอินเสมอกันแม่อุ้ยอินเสมอวันศาสตร์เจ้าท่านพระครูเจริญพรฟังอยู่นะเจ้าแม่วางเรดิโอเจ้าแม่วางเรดิโอชัดเจนก่อชัดเจนเจ้าดีละคุณฟังได้แล้วนะเมื่อก่อนให้ฟังหมดได้ดีละได้ฟังแล้วเจ้าฝนบ่ตกลมมาแห้งก่ะแล้วฝนมีแต่ก็มีแต่เนาะมีฝนไม่กะฮ้อนกะฮ้อนวืดเหมือนกันเด้อ
จ้า ขอบคุณนะแม่เนอร์แม่วินเนอร์ขอบคุณเนอร์เจริญพรสาธุสาธุเอาละญาติโยมเจริญพรทุกสายทุกท่านตำนานผ่านทุกรุ่นองค์บุญหลวงพ่อแก้วทันตะจิตโตมีบุญญาบารมีมากโขขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ขอเชิญร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่กับก้าวสำคัญของการเผยแพร่ธรรมะสู่ชุมชนสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาวัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปางได้จะตั้งสถานีวิทยุคลื่น FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ณวัดบรรพตสถิตตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเพื่อเป็นกระบอกเสียงแห่งธรรมข่าวสารงานบุญและสนับสนุนกิจการคณะสงฆ์มาตั้งแต่วันที่1 มีนาคม 2569 บัดนี้ถึงเวลาอันเป็นมงคลขอเชิญร่วมงานทำบุญเปิดสถานีวิทยุวัดบรรพตสถิตและพิธีสามีจิกรรมสุมาคารวะสะเกล้าดำหัวครูบาอาจารย์พระนักเผยแผ่เครือข่ายคลื่นสีขาวประจำปี 2569 พบกันในวันเสาร์ที่ 25 เมษายน 2569 นี้เวลา 8 นาฬิกาประกอบพิธีสวดถอนตามโบราณประเพณี 9 นาฬิกา 30 นาทีร่วมฟังเวทีเสวนาธรรมพระสงฆ์กับการสื่อสารเล่าขานวิทยุท้องถิ่น 10 นาฬิกา 30 นาทีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาเพื่อความเป็นสิริมงคล 11 นาฬิกา 29 นาทีพิธีเปิดป้ายสถานีวัดบรรพตสถิตอย่างเป็นทางการ 12 นาฬิกาอิ่มบุญอิ่มต้องกับโรงทานอาหารเลิศรสจากญาติธรรม 13 นาฬิการ่วมพิธีสามีจิกรรมสะเกล้าดำหัวพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พระนักเผยแผ่จำนวน 50 รูป 14 นาฬิกาพิเศษกิจกรรมจับสลากมอบของขวัญรางวัลแทนใจให้แก่ญาติโยมขอเชิญคณะศรัทธาท่านผู้ฟังร่วมเป็นเจ้าภาพปัจจัยถวายพระสงฆ์ 50 รูปละ 1,500 บาทหรือตามเจตนาศรัทธาบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาลำปางชื่อบัญชีกองทุนสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวัดบรรพตสถิตเลขที่บัญชี 503-3-15564-4 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 086-586-7540 หรือ 098-005-2515 เมษายนนี้เฮามาห่วมสะเกล้าดำหัวร่วมสืบสารประเวณีปีใหม่เมืองณวัดบรรพตสถิตลำปางคลื่น 106.50 เมกะเฮิรตซ์ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานบุญมุทิตาจิตอายุวัฒนมงคลพระครูวินัยธรนันทวัฒน์อิสระยาโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดอนตันอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ฉลองสมโภชครบรอบวัดดอนตัน288 ปีรับเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพจตุปัจจัยทายธรรมถวายสังฆทานรวมไปถึงถวายโรงศพติดต่อ
สอบถามได้ณวัดดอนตันตำบลเมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่วันเสาร์ที่ 9 พฤษภาคม 2569 ได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันคัมภีร์อุปาทสันติเป็นวรรณกรรมภาษาบาลีของล้านนาไทยแต่งโดยพระมหามังคละศรีละวังสะพระเถระนักปราชญ์ของชาวเชียงใหม่รูปหนึ่งในสมัยของพระเจ้าสิริธรรมจักรวรรดิลกราชาธิราชหรือพระเจ้าติโลกราชรัชกาลที่ 11 แห่งราชวงศ์มังรายเป็นพระคาถาล้วนจำนวน271คาถาคัมภีร์นี้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในหมู่ชนชาวล้านนามาแต่โบราณกาลทั้งพระสงฆ์สามเณรและชาวบ้านพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อกลับความร้ายให้กลายเป็นความดีมีคำเล่าว่าสมัยที่ท่านแต่งอุปาทสันตินั้นที่เชียงใหม่มีโจรผู้ร้ายและคนอันธพาลชุกชุมผิดปกติมีเหตุร้ายและสิ่งกระทบกระเทือนอยู่เสมอพระมหาเถระศรีละวังสะจึงให้พระสงฆ์สามเณรและประชาชนพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อสงบเหตุร้ายทั้งมวลที่เกิดขึ้นในเมืองคณะสงฆ์วัดราชภาติการามกรุงเทพมหานครได้นำบทสวดอุปาทสันติคาถาสวดถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนื่องในวโรกาสฉลองกาญจนาภิเษกเป็นครั้งแรกณเสนาสนะป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนไทยทุกท่านได้ร่วมกันสวดพระคาถานี้ถวายเป็นราชสักการะบูชาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสอันเป็นมหามงคลครั้งนี้และเพื่อยังความสุขสงบอันยิ่งใหญ่ให้แก่แผ่นดินเพื่อความสงบระงับจากภัยพิบัติทั้งปวงและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวหมู่คณะชาวไทยและชาวโลกทั้งมวลสรัจฉังสะเสนังสะพันธุงนรินทางปริตตานุภาโวสทารักขตุติภริตวานเมตตังสเมตตาปทานตาอวิคิตจิตตาปริตตังพนันตุสักเขกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมให้เขตเตภูมิมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขกันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสานทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
นสานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุตุทัสโสอายังธัมโมโลกัสสังขินาเทสิโตมหาสันติกโรโลเกสัมปัสสัมปันติตายโกสัมภูปันตุปัสสมโนภูตยังคณิวารโนอาการมันจุสมโนโสกโรกวินาสโนปราจังกัปมันตโนรัญโยวิจยวันตโนสัมปันนิทหโรสันโตธัมมังวันคามิปุตตะโตวันตุตยานสโยยันตสังวันเนติกุณุนตเมตันสตันตสุขาโรกายโสติโยโหติสัมปทาตันหังกโรมหาวิโรสัมภโลกานุกรรมปังโกวันตสังสารกรรมโนสัมปกรรมตัตโตสัทธาสัมภาภิกขุสัมภาวิทุสัมปเทวะคารตตโมสัมภาสวัคริกิโนตตาโสทิงกโรตุโนวรรังธนาสัมปันโนเมตังกโรมหามุนิจุตินตโรมหาสิริสุวรรณกิริสันนิโพธิพรุปมหากายโยมหานาโทมหาพโลมหาการุณิโกสัทธามหาสันติกโรตุโนมหาโมหตมังหันตวายโยนาโทสรนังกโรเทวาเทวมนุสานังโลกานันจะหิตังกโรพยามาปะภาภิรุจิตโตนิโครตปริมันทโลนิโครตปังกปิมพนโทสัทธาโสทิงกโรตุโนอาสิติรตโนเพโตติปังกโรมหามุนิปปานิทาวเตตันสถาเนทวาทัสโยจันเนวาสัตตะสหัสสานิตตวานโนเกวินายโกโลกาโลกตโร
สันทาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติหันตุเปโตโกนทัญโยนามนายโกสัมปธรรมเมหิอัสสมโมสัมภปารมิตาคัมโมวัสสัสสะตสหัสสานิอายุตัสสะมะเหสิโนโมเจตุโสสัมภปยาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติรัตนานิอาจุกโตจุตินทโรมันกโลนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกจัปปันนรังสิโยทัสสะสหัสสะโลกธาตุโยภรันตาตาสัจจาเทติเอสะโสทิงกโรตุโนนาวุติรัตโนเปโตสุมโนนามนายโกกัญจนาจรสังกาโสนาวุติสหัสสายุโกอุเปโตปุณฑกุณเนหิสัมปสันตหิเตสโกกโรตุโนมหาสันติงอารกยัญจะสุขังสัตตาอสิติรัตโนเพโทสัตติสหัสสะอายุโกเรวโตนามสัมพุทโธสัมภโลกุณตโรมุนิตาสัสริเรเนพัตตาปภามาลาอนุตตราปรันตายโยชเนนิจังสัทธาโสทิงกโรตุโนโสภิโตนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกสังสารสังกเรสันเตภะหุโมเจติทุกขโตอัตตปัญญาสารตนังอาจุกโตมหามุนิโอภาเสติติสาสัมภาสัทธาโสติงกโรตุโนอโนมัทานสิสัมพุทโธเตชันสิทุรติกัมโมอันตปันนาสรตโนโอภาเสนโตสเทวเกนิพพานปาปะโกโลเกวัสสัสสะตสหัสสายุกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาปทุโมนามสัมพุทโธโลกเจโทนราสะโพอันตปัญญาสารตโนอาทิตโยววิโรจติวัสสัสสะตสหัสสานิอายุตัสสะมะเหสิโนโสภิพุทโธการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติรัตโนเปโทนารโทสัมปตามโตนิรันตรังติวาราติงโยชนังปรเตปภานาวุติวันสสหัสสานิทัตวาโลเกวินายโกโมเจติทุกขโตสัต
เตโสปิโสติงกโรตุโนอัตตปันนาสรตโนปตุโมตตโรมหามุนิตาสัพพกติการังสีภรันติทวาตัสโยชเนวัสสัตตสหัสสานิทัตวาโลเกมตันตโทโมเจติพันธนาสัตเตโสปิปาเลตุโนสัตตาอัฏฐาสิติรัตนานิอาจุขโตมหามุนิสุเมโทนามัสสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกตาสัพพกติการังสีปรันติโยชนังสัทธาปาเลตุโนสัทธาพุทโธปเยหิวิวิเทหิจปัญญาสรตโนเพโทสุชาโตนามนายโกเหมวันโนมหาเวโรมหาธรรมวิโนตโนนาวติวัสสหัสสานิอายุตาสมเหสิโนโสปิปุตโตการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอสิติรตโนเพโทปิยทัสสิมหามุนินาวุติวัสสหัสสานิทัตวาโลกาคณายโกโสปิสัพพคุณโนเปโตสัพพโลกสุขัมปโตสัมปโตสังวินาเสนโตสัพพังสุติงกโรตุโนอสิติรัตโนเพโทอันตตาสินราสโพวัสสัตตสหัสสานิโลเกอัฏฐาสินายโกตาสัพพกติการังสีภรันติโยชนังสัทธานิรันตรังทิวาราติงนาโทโสติงกโรตุโนธรรมทัสสิจะสัมพุทโธอสิติหัตถโมคขโตอติโรจติเตเจนะสะเทวาสุรมานุเสวาสัตตสหัสสานิทัตวาโลเกมหายโสสัมปสันเตปโมเจติพยาราคตุโนสัทธาสิทธาโทนามาสัมพุทโธสัตติรัตนโมคโตติภเวโสติชนะโกสัตตาสหัสสอายุโกสังสารสังขารโลเกสันตาเรตวาสเทวเกนิพพาเปติจโสสันตาสัทธาโสติงกโรตุโนสัตติรัตนโมเปโทติโสโรกาคณายโกอนุปโมอสัตถิโสอตุโลอุตตโมชิโนวาสัสตสหัสสานิอายุตาสมเหสิโนอาโรกยัญจะมหาสุขังโหตุโนตัสสะเตจะสาอัตตปันนาสรตโนพุทโตโลกาคณายโกจะนำผู้จังวิโรเทนตัวนิพพาเป็นตัวสัตเทวเกนาวุติวัสสหัสสานิทัตวาโลเกมหายโสอุตตรันโตภะหุสัตเตสัทธาโสติงกโรตุโนอสิ
สิติรตโนเปโตวิปัสสิโลกนายโกปภานิทาวเตตาสัสมันตาสัตตโยชเนโสปิเทวมโนสนังพันธนาปริโมจลิอสิติสหัสสายุโกนาโทสุติงกโรตุโนสัตตติหัสสมุปเพโทสิกินาเมสนายโกปภานิทาวเตตาสัสมันตาโยชนาตเยโสปิอตุลโยสัมพุทโธสัตตติสหัสสายุโกกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาเวสสปุณามสัมพุทโธเหมรูปสมุปโมสันติรัตนโมเปโทสันติจะสหัสสายุโกพระมเทวมโนเสหินาคาสุรติเชหิวาปุจิโตปิสัทธานาโทสัทธาโสติงกโรตุโนตาลิสรตโนเพโทกกุสันโทมหามุนิตาสกายานิจรันติปภาตวาตัสโยชเนจัตตาลิสัสหัสสานิตาสอายุอนุตตโรกโรตุโสสัทธานาโทอายุงสุขังพลัญจโนโกนาคมนาสามพุทโธติงสหัสสสมุขโตติงสวาสสหัสสานิอายุตาสมเหสิโนธรรมามเตนะตาเปตาเทวสังฆังสุราลเยมหิตะเลจะชนะตังตถาโสติงกโรตุโนกัสสะโปนามสัมพุทโธธรรมราชาปปังกโรวิสติหัตถโมเพโทวิสัสสหัสสอายุโกอนุปโมสมสโมเทวสัทธาอนุตตโรกโรตุโนมหาสันติงอโรกยัญจะชยังสัทธาอัฏฐารสหัสโทเพโทโพตโมสักขยวาตโนสัพพัญโยสัพพติลโกสัพพโลกสุขาปโทสัมพุทโธสัพพธรรมานังปะเกหิภาคยวายุโตวิชชาจรณะสัมปันโนโสตยาโรกยังตถาตุโนอัมปาติตาจะสัมพุทธาอเนกสัตตโกติโยสัพพโลกมพิญญายสัพพสันตานุกรรมปิโนสัพพเวรพยาติตาสัพพโลกสุขาปทานสัพพโทสังวินาเสนตาสัพพโสติงกโรนตุโนอนาคเตจะสัมพุทโธเมตตโยเทวปุจิตโตมหิติโกมหาเทวมหาสันติงกโรตุโนสัพเพปัจเจกสัมพุทธานิโรธชานโกวิธานิราลยานิราสังฆาอัปปมัยยามเหสโยทุเรปิวินัยเยทิสวาสัมปัตตาตังกเนนะเตสันเทติกะปะเลกัตวาสัทธาสันติงกโรตุโน
ภวคาตาติสัมปันโนธัมโมสัพพะริยติโกสังสารสักการะโลเกตาเรติจินตโคจโรกิเลสชาลวิทังสีวิสุทโธปุตตะเสวิโตนิพพานกัมมโนสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนศีลาติคุณสัมปันโนสังโฆมัคคะพะเลติโตจิตตินทริโยจิตตปาปอนตากินายโยอนุตตรอนาสวะปริสุทธโธนิราสาโสภวาภเวนิพพานโคจโรสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนอัญญาตะโกนทัญญาเถโรรัตตัญโยนังอะโกอาหุธรรมจักกาภิตมโยสัทธาโสติงกโรตุโนวาปัสเถโรมหาปัญโยมหาตมวิโนทโนมหาสันติกโรโลเกมหาสันติงกโรตุโนภัตติโยภัตติโลจตากินายโยอนุตตรโลกาสจริโตเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนมหานามโมมหาปัญโยมหาธรรมวิโทสุโตมหาขีนาสวะเถโรมหาสันติงกโรตุโนอันตจิตเถโรมหาปัญโยจิตตมาโรจิตินทริโยจิตตปัญจติโกโลเกสัทธาโสติงกโรตุโนอนุปปิกทังสุตวายโสเอกากมานะโสอาคธรรมมโนปัตโตโสทาโรคยังตถาตุโนจัตวาติกาจปัญญาสเถรังกิสหายกาปัตตวานปรมังสันติงสัทธาโสติงกโรตุโนเยติงสัพพัทธวาคิยาโรเปนาตุรวันนิโนขีนาสวาวสิปุตาเตกโรตุอนามยังอุรุเวลกาสโปปิมหาปริสานโมตโมตปิโตอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนโยนะติกาสปัตเถโรปุญญาเกโตอนุตตรตสังโฆศีลสัมปันโนตตาโสติงกโรตุโนธรรมปัจจลิโตสันโตโยเถโรขยากาสโพสังยุตโตภวนิเตเหสัทธาโสติงกโรตุโนโลกนาทังสเปตวานปัญญวันตานปานินางปัญญายสาลิปุตตาสกลังนาคติโสลสิงสาลิปุตโตมหาปัญโยปัตโมอาคสาวโกธรรมเสนาปฏิเสธโทสัทธาโสติงกโรตุโนปาทังคุลิกมาเตนะเวชยันตปกรรมปโนปัตเวงมหาติงสัพพังสมัตโถปริวัติตุงโมกัลลาโนมหาเถโรทุติโยอาคาสาวโกเอติมันตานังโสอาโคสัตตาโสติงกโรตุโนมหากาสปัตเถโรปิโอตัสสะกนาการนิโพตุตะกุณากานิกิตโตตติโยสัตตุสาวโกอรัญญ
ยวาสาปิระโตปังสุโกรัตโรมุนิสุขตัสสะสนัตโรสัทธาโสติงกโรตุโนอาปาติหานาปาติยาสเตกิจจายโกวิโตวินัยเยอาคเนกิตโตอุปาลิสัตตุวันนิโตวินัยเยปารมิปัตโตวินัยโกจโรมุนิกโรตุโนมหาสันติงโสทยาโรขยังตถาตุโนอนุโรธปมหาเถโรเทปจักขุนโมตโมยาติเสโตภะคะวะโตโสทยาโรขยังตถาตุโนโอจากุริกานังอาโคปติโยสุตมาหิโตกาลิโกทายปุตโตจัตตาโสติงกโรตุโนอานันโตปุตตุปัฏฐาโกสังกิติสาตุสัมมโตปะหุสุโตธัมมตโรสัทธาโสติงกโรตุโนกิมิโลสิริสัมปันโนมหาสุขสมาปิโตมหาขีนาสโวจาโตมหาสันติงกโรตุโนครุวาสังวสิตวานาปัสสันโนพุทธศาสเนภคุจารหตังปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกุลาปัสสะทัชนะโกกาลุทาเยมหิติโกเอตตังคาติโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนเตโตธรรมกติกานังเป็นนางเวทานปารโกปุณโนมันตานิยาปุตโตเทโรโสติงกโรตุโนปารทวาโจมหาเทโรสิหนาทานโมตโมทัปิโตอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนตังเกตปาสิตมัจฉังเวทาเรนวิชานโกกัจจาโนภวนิสเนโหเทโรโสติงกโรตุโนละกุณตปาติโยเทโรมันจุสรานโมตโมทัปิโตอาคาธานัมหิสัทธาโสติงกโรตุโนอรณวิหารินังอาโคทากินายโยอนุตตโรสุโพธิพุทธธรรมโนเตโรโสติงกโรตุโนอรัญญวาสินังอาโคเรวโตคติรวนิโยวิเวกาภิรโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนยายีนังอุตตโมเทโรกังขาเรวตนามโกสมาธิญาณกุสโลสัทธาโสติงกโรตุโนโสโนจักโกเลวิโสปิอารัตถวิริยานโมตโมปหิตันโตสัทธาเทโรโสติงปาสุงกโรตุโนกัลยาณวากรณานังโสโนกุติกันโนปิจอาโกติวันนิโตเทโรโสติงปาสุงกโรตุโนลาภินโมตโมเทโรสิวลิอิสิวิสุตนโสรโตปัญจยาติมิสัทธาโสติงกโรตุโนสัทธาติโมตานังอาโควังกะลิอิตินามโกปาโมจะปะหุโรเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนราหุโรปุถทปุตโตปิเกขากามานโมตโมทายาโทสัพพธรรมเมตุมหา
สันติงกโรตุโนสัทธายาปาปจิตวานรัตถปาโลปรังกมิเอตทังเขติโตเยวตถาโสติงกโรตุโนคนตถาโนมหาเถโรสลากังปัตมังคโตตปิโตเยวทานามิตถาโสติงกโรตุโนปฏิภาณวันตานัมปิอาโคติตุตวันนิโตวังกีโสอะระหะเสโทสัทธาโสติงกโรตุโนสมันตปาสาธิกานังอาคาธานัมหิตาปิโตอุปเสโนวังคันตปุตโตสัทธาโสติงกโรตุโนทัพโพมันละปุตโตเทโรเสนาสนปัญญาภโกทัปิโตอาคาธานัมมิสัทธาโสติงกโรตุโนปิลินทวันจะสมโนเทวตานังปิโยอาหุทปิโตอาคาธานัมมิโสทยาโรกยังตถาตุโนภาหิโยตารุจิริโยขิปปาภิญญานโมตโมกโรตุโนมหาสันติงอาโรคยัญจะชยังสัทธากุมารกัสสปะเทโรจิตตกถินโมตโมมิชาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสติงกโรตุโนปฏิสัมปิตาปัฏฐานังอาการตานัมมิตาปิโตโกติโตอะระหะเสโตสัทธาโสติงกโรตุโนอัปปาภาโทมหาเถโรอัปปาภาทานโมตโมภากุโลอะระหะชาโตสัทธาโสติงกโรตุโนปุพเพนิวาสเวทีนังอัคโคติพุทธวันนิโตโสปิโตนามโสเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนมหากัปปินาเทโรปิภิกขุโอวาทโกอาหุกุตโลโอวาทธาเนสัทธาโสติงกโรตุโนภิกขุโนวาทตานาโคนันทโกอิติวิสุโตปาเลตุโนสัทธาเทโรโสติงภาสุงกโรตุโนอินทริเยสุขุตตวารโรอาคาธาเนติโตอาหุนันทันเทโรวสิปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนเตโชธาตุกุสลานังอาคาธานัมมิทาปิโตสาคโตนามโสเทโรโสติงภาสุงกโรตุโนสัญญาวิวัตกุสโลปทานโนภาวนารโตโพธสิโสมหาปันโทมหาสันติงกโรตุโนจุลปันตกันเทโรปิมโนมยาปินิมิโตทัปิโตอาคาธานัมหิสัทธาโสติงกโรตุโนปฏิภาณยกานังตุอาคาธานัมหิตาปิโตราโทเทโรมหาโสติงกโรตุโนอนามยังโลกจิวรธารานังภิกขุนังอุตตโมอาหุโมกราชมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิมโลวิมลปัญโยสุโรปสุสมาหิโตระโชนลิมปฏิคันเตมหาสันติงกโรตุโนธรรมปาโลมหาปาโลมหาธรรมตโรยติมหาขีนาสวโลเกมหาสั
นติงกโรตุโนจักขุปาโลมหาเถโรปทานโนศิรสังวุโตปหิตัสโตมหากายโยมหาสันติงกโรตุโนสัพพเวรพยาติโตนารโตอาสวะขโยมหาสันติกโรโลเกสัทธาโสทิงกโรตุโนปุถทปูชายนิรโตจินปาติปรายโนสัทธรรมสวโนเทโลสัทธาโสทิงกโรตุโนปัจฉิมภวสัมปัตโตโคตโมภาวนารโตราคะขยมโนปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนเสนาสเนสุสัพพายังลัทธาจานังสมารปิโคติโกโพธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนโพเทปัสสันนมานโสสุปาอุปัญจลีกโตขีนาสววติปุโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสนายปัสสุโตวันนิโยจุสมาหิโตสัตโตยาเยวเนวาสิสัทธาโสทิงกโรตุโนโอติโยวินัยตโรอติกันโตนรามเรธาเรนโตอันติมันเทหังสัทธาโสทิงกโรตุโนวิมโรวิรโชจันโลชาโตปันตระเกตุนาพิมพิสาราตโชเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนรัมมารัญเยวติตวานภาเวนโตกุสลังปะหุงโยคังเขมมโนปัตโตสัพพิโยสันติงกโรตุโนปุเพนิวาสังชานันโตเทปจักขุวิโสทโนนาคิโตระระคังปัตโตโสทยาโรขยังตถาตุโนปาติโมกัมมโนปัตโตวิจโยรัญญโคจโรลาภาลาภิตถาสังสีสัทธาโสทิงกโรตุโนตันหาชตังวิชเตตวาวัตเตตวานวิปัสสนังสังกราคิโตมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนอรัญญวาสาภิรโตภวเนติสมุหโตธัมมานังปารมิปัตโตอุตตโรปาตุโนพยาปุเปปุญญานิกัตวานะปุปโยคังสมารปิอุตโพระหตังปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสมาปันติสมาปันโนจรพินโยมหิติโกสิวโกพุทธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสัตตาริยธโนเทโรตนิโยธัมมสาคโรวันตสังสารคัมมโนสัทธาโสทิงกโรตุโนปัญจขันเตปริญญายภาวยิตวานเนปุติงปัตตวานปรมังสันติงโพธิโยปาตุโนพยาอุปนิสยสัมปันโนอุจจโยปุตตมามะโกโลกาตปสุโตเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนปุตตาปัสสะทสัมปันโนปะปะเจกินัสสาสเนสัญจโยนามโสเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนมารัญจโยมหาเถโรรามเนโยมหิตติโกนิพพานานินจิตโตโสสัทธาโสทิงกโรตุโนอุปปาปัญจปุญญัญจเวติวัตโตอนาสวเวรัตเถโร
ระหัปปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนปุณณมาสมหาเถโรปังสุโกรัตโรยติโปปะเกจวิติงกัตตวามหาสันติงกโรตุโนปัญจทินโนปัญจชโหปัญจจุตตริภาวโนปัญจสังฆาติโคเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนโพเปราคังวิจาเรนโตจินปันติปรายโนเมลันทสิโสวังสัทธโรสัทธาโสติงกโรตุโนปัญโยปันนานิอภโยนิกันตินาติชีวิเตอจิโตโสมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิวัตเนสเยปุญเยกัตตวาสัมพุทธปฏิมาคุลาเถโรระหัปปัตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสิธรรมทายาโทเถโรนิโครธนามโกนิปานากรรมสันติโทสัทธาสันติงกโรตุโนติโสเวจาอนุปัตโตสุขันโทนามโสระหาสัพพปะปะปริขีโนสัทธาโสติงกโรตุโนนันติโยสัทธาสัมปันโนจิตกะเลโสมหาเถโรอภิญญาปารมิปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกิเลสาชาปิตาเยนะจิตธรรมรเตนะโสธัมมาระปุตตวิมโรสัทธาโสติงกโรตุโนเทวโรกัมมโนเสสุอนุพุทธวาวิโพติโยติสัทเทโรมหาปุตโตมหาสันติงกโรตุโนสุวิมุตโตมหานาโคติหิวังเกหิมุตตะโกสุมังกโรมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนนิราคโรนิราสาโสมลคีรวิโสทโนวิเวกาปิรโตโคโตสัทธาโสติงกโรตุโนปวิเวกมโนปัตโตกิริมานันทนามโกภาเวนโตกุสเลธรรมเมสัทธาโสติงกโรตุโนพุทธศาสนามารัตโตสมิติภาวนารัตโตสมิติคุณสัมปันโนสัทธาโสติงกโรตุโนอาราจิตจิโนสันโตโชติเถโรมหาระหาวิมุตโตสัพพสังสาราสัทธาโสติงกโรตุโนเสนาสนานิปันตานิเสวันโตชานมารปิชรพิญโยมหาจุนโทสัทธาโสติงกโรตุโนชันนาเถโรสหชาโตสุนันโตจินสาสนังโยกะเขมมโนปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนเมขิโยปุตโตปัฏฐาโกจินปัตติปรายโนมิจฉาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสติงกโรตุโนอุปวานโนมหาเถโรมหากายโยมหาระหามหิติโกมหาเตโชสัทธาโสติงกโรตุโนสังเกตโยโจรธรรมโนสัพพสังโยชนะขโยปาเลตุโนสัพพพยาโสทยาโรขยังตถาตุโนปัญหาพยากรเนเจโกเมตตาชานรโตยติโสปาโกปา
ยสัมปันโนสัทธาโสทิงกโรตุโนเขตสัมปัตติสัมปัตโตวัฏมาโนวโสตินาสุมโนอรหาจาโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปิโยเทวมนุสสานังสานุเทโรปโหตุโตเมตตาญาเยตโมคาติสัทธาโสทิงกโรตุโนโยจะบุพเพกตังปาปังกุสเลนะปิติยติอังคุลิมาโลโสเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนวิปัสสนาทุราเยปิเทราสมัทยานิกาขีนาสวามหาเตชามหาตมวิโนทนาชานิกาชานิกาเยปิธรรมาภิสมยาทโยสัพเพโสทิงสัทธาเทนตุชยมาโรคยมายุโนราตัญโยนังภิกขุนีนังโพตมิจินมาตุชาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนมหาปัญญานมัคคาถาเขมาเทริติปาตตาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสทิงกโรตุโนเทริอุปรวันนาจะอิทธิมันเตนะมุตตมาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสทิงกโรตุโนวินยัตถรีนังอัคคาปตาจาราติเวสุตาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนธรรมกติกปวราธรรมทินนาตินามิกาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนชายิกานังภิกขุนีนังนันทาเถรีตินาเมสาอาคาธาเนติตาอาหุจธาโสทิงกโรตุโนอาราธเวริยานังอาคาโสนาเถรีตินามิกาทปิตาตาตถานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนเทปจักขุปานังอาคาภคุลาอิติวิสุตาวิสุตตนยนาสาปิสัทธาโสทิงกโรตุโนกุณฑลเกสีภิกขุนีจิปปาปิญญาณมุตตมาทปิตาเยวทานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนเทรีภัตตกาปิลานิปุปปชาติมนุสสริตาสังเยวภิกขุนีนังอัคคาโสทิงกโรตุโนเทรีตุปัตตกัจจานามหาปิญญาณมุตตมาจิเนนะสุขทุกขังสาสัทธาโสทิงกโรตุโนโลกจิวรธารีนังอัคคากิสาภิกโคตเมตปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนสิงคาลมาตาภิกขุนีสัตตาติมุตตานมุตตมากโรตุโนมหาสันติงอโรกยัญจะสุขังสัทธาอัญญาภิกขุนิโยสัพพานานาคุณตราภะโอปาเลนตุโนสัพพปยาโสกโรคาติสัมภวาโสตาปันนาทโยเสขะสัทธาปัญญาศีลาธิกาภาคโสกะเลสัทหนาสัทธาโสทิงกโรตุโนสุมาโนสุมาณจโรอรวาเลระปัสสโกจัมเปยโยมุจลินโทจะกัมปโลปุจกิสโรกาลนาโกมหากาโลสังฆปาโลมโหทโรมณิกันโทมณิอาคินันทนาโกปนันทโกวรุณโนตตรัสโทจะกุงกุวิโลปลาลโกจิตรนาโกมหาเวโรจัพยาปุตโต
จวาสุขีการหาโคตโมปุจกินโตอังคิตุมัติโกตถาจุโลตโรหะอิจัตโตนาคาเอราปทาทโยอาสิวิสาโอรวิสาเยสัพเพนยนาวุธาชรัตถาวาชรัตถาวาปัปปะเตยานทิจารากรณตุโนมหาโสติงอายุมาโรกิยังสัทธานิจจามตันติกาเปตาอุสุสัตติจโรมกามังสปินทาทโยเปตาเปตาเวมานิกาทโยปาเลนตุโนสัพพปยาสัทธาเตสุขิโนสัทธาเยปหาราตสัมภรภรยาสุรคนาจะเยเวปจิตตาสุรคนาจันทาสุรคนาทโยสัพเพเตติมหาเตชะภูตยังกนิวารณากรณตุโนมหาโสติงอารคยันจะจยังสัทธาเยยังขาสัตตสหัสสากุมมากาปิลวัตถุกาอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนสัพเพติสรณายังขามเหสักขาจุตินทรากรณตุโนมหาโสติงอารคยันจะจยังสัทธาจะสหัสสาเหมวตายักขานานาตวันนิโนพุทธปูชายนิรัตตาสัทธาโสติงกรณตุโนสาตาธิราติสหัสสายักขานิราติวันนิโนนานาปปายสัมปันนาสัทธาโสติงกรณตุโนเวสามิตาปัญจสตายักขานานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุงสัทธาโสติงกรณตุโนกุมพีโรราชกหิโกเวปุลลาสนิเวสนังปิโยนังสัตสหัสสังยักขานังปยิโรวาสติโสยักเขหิปริวารโรสัทธาโสติงกรณตุโนปุริมันจติสังราชาทัตรัตโถปัสสาสติขันธัพพานังอธิปติมหาราชายสัสติโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาโสราชาสหโพเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตังปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาวิรุณโหสหโพเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปักโขปัสสาสตินาคานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาวิโรปักโขสปุตเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนอุตรัญจติสังราชากุเวโรตังปัสสาสติยักขานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลากุเวโรสหปุตเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนปุริมังติสังทัตรัตโถทักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิโรปักโขกุเวโรอุตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาตมันตาจตุโรติสาทัตถนามานาอัตถังสุตตาโสติงกรณตุโนเตสังมายาวิโนทาสาอาคงวันจันิกาสัทธามายากุเทนตุวิเทนตุวิโตจวิตุโตสหจา
นทโนกามเศษโทจะกินทุกขันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิกินตเสโนจะคันทาโพนโรราชาจะเนตโพวโรปัญจสิกโขเจวติมปรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาจะมหาพลาโมตมานาสทาโสทิงโนกรณตุอนามยังมหันตานาคสานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพลาสตลาจาปิเมรุปาตสิตาพลายามุนาตตราธาจะสัพเพนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโนกรณตุอนามยังมหิติกาสุปันนาเยนากราเจมหาภเลกเหตวาจินเกเตวะปะขันติงตุนเพบาลาเตพุทธสรณาสัพเพโสติงกรณตุโนสัทธาปัทพยาโพจะเตโชจะวาโยเทวามหิติกาอุปจาเรนนิพพัตตาสัทธาโสติงกรณตุโนวรุณาวารณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตาการุณิกาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนปันนาสโยชนายาเมวิมาเนรัตนามะเยติโตตะเมวิหันตวานาสุริโยโสติงกรณตุโนจันโทสีตกโรโลเกปปายุจริโตทโยมหันตการวิทังกิสัทธาโสติงกรณตุโนเวนตุจัสหัสสีเทวาอัตมาจตุเวยมาจันทาสุปนิสาเทวาสุริยนิสิตาพุทธสมามกาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนนาคาตานิปุระคัตวาเทวามันทวลาหากาสักโกปุรินทโทเศธโทสัทธาโสติงกรณตุโนมหันตาสหภูเทวาชลมากิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุมปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเรยรุติราเทวาวาสวเนสิโนตเสเตทัสสะกายาสัทธาโสติงกรณตุโนสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิตตาปโตติกาเทวามโนปโตติกาอัฏฐาปิหรโยเทวาโลหิตวาจิโนปารคามหาปารคาสัพเพเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสัทธาโสติงกรณตุโนสงกากลัมภาอรุณาอาคุงเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคุงเทวาวิจักขณาสัทธามันตาหารคจามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคปัญชุนโนโยติสาสววิวัสสติกเสเตตัสสะกายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยสัสสิโนโมทมานาจินทานาสัทธาโสติงกโรตุโนโลกตาตุสหัสเสสุตสัสเววะสมันตโตเทวาทโยปานคณาสัทธาโสติงกโรตุโนเขมิยากันตกายาจะโชตินามามหิติกาลัมพีตกาลามเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนชลัทธาจักรัทธา
สัญเยเทวากาสัตตกาทโยยักขคันตาปกุมพันธาปิสาจาเยมโหรคาเมตจิตตาจะสัพเพเตโสถึงปาสุงกโรนตุโนตาวติงสาจเยเทวายามาเทวามหิทธิกาตุสิตาจะมหาเทวานิมมานรติโนมราวสวัตติสุรติโนสัพเพเทวาสวาสวาพุทธปูชายนิรตาสัทธาโสทิงกโรตุโนพระมาโนปาริสัชชาจะเยจะพระมปุโรหิตามหาพระมาจะสัพเพเทปัตมัชฌานสันติโนเมตตาวิหาริโนสันตาสัมพุทธัสสะปรายนากโรนตุโนมหาโสทิงเสขาเสขปุถุชนาปริตาภาปมานาภาพระมาจาภาสราตถาพุทธปูชายนิรตาตุติยาชาณสันติโนเมตตากรุณิกาสัมเพตาปัสสันตหิเตสิโนกโรนตุโนมหาสันติงโสติมาโรคยมายุวังปริตตสุภาพระมาโนอัปปมาณสุภาจะเยสุภกินหาจะพระมาโนตติยาชาณสันติโนปปายปรณาโลเกพุทธชานรตาสัทธาอหิงสาสัพพสัตเตตุสัทธาสันติงกโรนตุโนเวหะพลาปิพระมาโนจตุทัชชานสันติโนเสกปุถุชนาเสขาตถาสันติงกโรนตุโนสัมปติยานหายันติพระมาโนจินสาวกาอวิหานามกาสัพเพสัทธาสันติงกโรนตุโนอัตตปานามพระมาโนจตุทัชชานสันติโนพระมวิหาริกาสัพเพโสทิงปาสุงกโรนตุโนสุทัสสานามพระมาโนปิรูปาชานโพธิโนอปุนากัมปนากาเมสันติงปาสุงกโรนตุโนพระมวิหารสัมปันนาจินพันติปรายนาพระมาโนสุทัสสีนามสัทธาโสสิงกโรนตุโนอากานิฐาจะพระมาโนเจตาสัพพกุเนหิจปะหินภวนิสเลหาสัทธาโสสิงกโรนตุโนปัตมาโรปพระมาโนสัพพโรปวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสสิงกโรนตุโนตุติยาโรปพระมาโนเหตาชานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสสิงกโรนตุโนตติยาโรปพระมาโนเหตาชานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสสิงกโรนตุโนจตุทาโรปพระมาโนเหตาชานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสสิงกโรนตุโนเวเทเหปรโคยานเนจัมปุหิเปปุรุมพิจเทวยัคขปิสาเจหิสัตถิงวิชาคราทโยอากาสัทธาจะพระมาโนชรัตถาจันตลิกขจาทวิปัฏฐาทโยเยสัตตาสัทธาโสถิงกโรนตุโนมารเสนวิกาตัสสตินาสตุปัจจายโนเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนนานาคุณวิจิตัสสะโรปกายาสัสสะตุโนสัพพเทวมนุสสานังมารพันธวิโรจิโนเมตตาภะเล
นะมหตาสัทธามังคลมัตถุโนสัพพัญญุตาธิกายัสสะธรรมกายัสสะสัตตุโนจักขาทยโคจรัสสาภิโคจรัสเสวะภูริยาเตโจปะเลนะมหตาสัพพมังคลมัตถุโนรูปกายสัทธิสาสนิมิตาสมเหสิโนธรรมัสสวะตุโนสักเกเทวานังสุขตาปฏิเตโชปะเลนะมหตาสตามังคลมัตถุโนสิกิตวามานุเสเทเวโมจยิตวาสเทวะเกสังขาเรปัจหันตัสเนปุตตัสสมเหสิโนมหันเตนานุภาเวนัสสัพพมังคลมัตถุโนจตุราสีติสหัสธรรมขันธัสสะเตชัสสานวังคัสสาสนัสสาปินวโรปุตตรัสสะจะสัพพปาปะปะวาเหนะสัพพมังคลมัตถุโนมหาตริยสังฆาสปุญญาเขตัสสตาทิโนปะหินะสัพพปาปัสสสีราติขันธสาริโนมหาเตชานุภาเวนัสสัพพมังคลมัตถุโนปาตาเลภูตลากาเสเทวยักขปิสาจกาวิชชาตราจคันทัพพานาคกุมพันธรักขสาสัพเพสมานุภาเวนัสสัพพมังคลมัตถุโนอิเจวะมุปปาตสันติงโยวัฏยสุนัยวาวิเชยสัพพปาปานิวุฒาตัญจะภวิสสติสุทิกามโอลเพสุทิงสุขกามโมสุขังละเพอายุกามโมละเพยายมปุนตกามโมละเพสุเตนะตัสสะโรธาภาเทนติวาตาปิตาทิสัมภวาอาการมรณังนันตินาเทววิสมโมสเรนะโจปาตปยังตัสสะโนปิปาตปยังตถานาสันติทุนนิมิตตานิปาปะกรรมาติตานิจติกมายุมหาโสติงอารกยัญจะสัทธาภเวโยสุตวาปิมหาสันติงสังฆามังปวิเทนโรวิทะเยเวริโนสัพเพนัสสัจเจหายภิกขุยะเตสัพพทานาปเตปิติงวิปัสสิงนาวคาหติโรเกหินาภิกขุยะเตสวัสตุหิวิวัตเตยัตระเทเสวะโกวะกามพันหการังกัสสะทโยอุปปาตสันติโกเสนะสัพเพตันตสมันติเตยโมทิสวัตเตสันติงสัจจิวันจาปยชีวิตังโสโมจเตมหาทุกขาปะปะติสุขติงสัตตาเทวันทานเนนักเรวันนิจโมปาตสันติยาปาลกาเทวรา
จโนเตจสิริวิวันตนาปัตตปยาปาทิสัญญาตาอุปาตาจันตลิกจาอินทาติจนิตุมปาตาปาปะกรรมสมุทิตาตาภูมิปาตาวินาสันติเตชะสุปาตาสันติยานติทุกขปัฏฐานจเนทุกขพยาปัฏฐานจเนพยาโสกปัฏฐานจเนโสกโหนตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปันติสิทธิยาทานังตถานตุสัพพายสิรังรักขันตุสัมปทาภาวนาภิรตาโหนตุการจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโสภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตอานุภาพของอุปปาตสันติผู้ใดสวดหรือฟังอุปปาตสันติอันกล่าวแล้วด้วยประการชนี้บุคคลนั้นจะพึงชนะจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงจักเจริญด้วยคุณ5ประการคืออายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณความวิบัติย่อมไม่มาแผ่วพานย่อมได้รับความอิ่มใจในการทุกเมื่อยาพิษและศาสตราวุธย่อมไม่กล้ำกลายย่อมชนะข้าศึกทั้งมวลโรคาพยาธิย่อมไม่เบียดเบียนย่อมเจริญด้วยทรัพย์สินคารภัยจากมนุษย์อมนุษย์และสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ย่อมสงบไปด้วยเสียงแห่งการสวดอุปาทสันติผู้ที่สวดอุปาทสันติแล้วอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปก็ดีที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีจะช่วยให้เขาเหล่านั้นพ้นจากมหันตทุกข์ย่อมเข้าถึงสุขในการทุกเมื่อทวยเทพเทวดาทั้งหลายท้าวพระยามหากษัตริย์ทั้งหลายจักเป็นผู้เจริญด้วยเดชและสิริมงคลด้วยกฤตยานุภาพแห่งพระคาถาอุปปาตสันติเหตุร้ายอันเกิดจากภัยธรรมชาติมีแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเป็นต้นเหตุร้ายอันเกิดจากฟากฟ้าเหตุร้ายอันเกิดจากสุริยุปราคาจันทรุปราคาเหตุร้ายอันเกิดจากบาปกรรมเหตุร้ายทั้งปวงจักพินาศไปด้วยเดชแห่งอุปปาตสันติ บทสวดมนต์มหาเมตตาครอบจักรวาลเมตตาพรหมวิหารภาวนาหรือเมตตาใหญ่
จัดทำโดยพุทโธโลยีสำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะวะสวัสดิยังวิหารติเชตวันเนอนาถปินทิกาสะอาราเมตัตระโคภะคะวะภิกขุอามันเตสิเภคะวะติภัทธันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจานโสสุภะคะวะเอตทะโวจาเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะปะหุริกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอโนทิตายะปริจิตายะสุสมาราธายะเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกทัสสะสุขังโสปฏิสุขังปฏิโพชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหตุเทวตารักขันตินาสะอาคิวาวิสังวะสัทธังวะกัมมติตัวตังเจตังสมาธิยติโมขวันโนเวปัสสิทติอสัมมุลโหการังกโรติโอตริงอาปติเวชันโตพระมโลกุปโคโหติเมตตายภิกขโวเจโตวิมุตติอาเสวิตายะภาวิตายะภหุริกตายะยานิกตายะวาทุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัตถายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขาอาทิอโนทิโสวรณะเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสวรณะเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาวรณะเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาเวรา
อาพยาปัจฉานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวระอาพยาปัจฉานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวระอาพยาปัจฉานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคาราเวระอาพยาปัจฉานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวระอาพยาปัจฉานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุอิเมปัจจหาคาเรหิอโนทิโสวรณาเมตตาเจโตวิโมติกตเมหิสัตตหาคาเรหิโอทิโสวรณาเมตตาเจโตวิโมติสัพเพอิทิโยเวระอาพยามปัญชังอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวระอาพยามปัญชังอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวระอาพยาปัจฉานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนาริยาเวระอัพพยามปัญชานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวระอัพพยามปัญชานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวระอาพยามปัญชานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวระอาพยามปัญชานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุอิเมสัตตหาคาเลหิโอทิโสวรณาเมตตาเจโตวิโมติกตเมทัสหาคาเลหิทิสาวรณาเมตตาเจโตวิโมติสัพเพปุราคิมายทิสายสัตตาเวระอาพยามปัญชานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาเวระอาพยาปัญชานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายสัตตาเวระอาพยาปัญชานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายสัตตาเวระอาพยามปัจฉานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายอนุทิสายสัตตาเวระอาพยาปัจฉานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายอนุทิสายสัตตาเวระอาพยาปัจฉานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายอนุทิสายสัตตาเวระอาพยามปัญชานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายอนุทิสายสัตตาเวระอาพยามปัจฉานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายสัตต
ตาเวระอาพยามปัญชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายสัตตาเวระอาพยามปัญชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายติสายปานาอเวราอาพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายปานาอเวราอาพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายปานาอเวระอาพยาปัญชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพดังขินายติสายปานาอเวระอาพยาปัญชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายติสายปานาอเวราอาพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายอนุทิสายปานาอเวราอาพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายอนุทิสายปานาอเวราอาพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายอนุทิสายปานาอเวราอาพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายปานาอเวราอาพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายปานาอเวราอาพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตขิมายติสายภูตาอเวราอาพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายภูตาอเวราอาพยาปัญชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายภูตาอเวราอาพยาปัญชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายภูตาอเวราอาพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตขิมายอนุทิสายภูตาอเวราอาพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายอนุทิสายภูตาอเวราอาพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายอนุทิสายภูตาอเวราอาพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายอนุทิสายภูตาอเวราอาพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายภูตาอเวราอาพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ
เพอุปริมายทิสายภูตาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายทิสายปุคลาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายปุคลาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายปุคลาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายปุคลาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายปุคลาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายปุคลาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายปุคลาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายปุคลาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายปุคลาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายปุคลาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุอุตสัพเพอุตตรายทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัมพยาปัญ
ชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอาปยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปุราธิมายติสายะเอียนทิโยอเวราอาปยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัญชิมายติสายะเอียนทิโยอเวราอาปยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุนตรายติสายะอิทธิโยอเวราอาปยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทักขินายติสายะอิทธิโยอเวราอาปยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปุรัตถิมายะอนุทิสายะเอทิโยอเวราอาปยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัญชิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอาปยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตตรายะอนุทิสายะเอทิโยอเวราอาปยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทักขินายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอาปยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะเหติมายติสายะอิทธิโยอเวราอาปยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุปริมายติสายะอิทธิโยอเวราอาปยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายติสายะปุริสาเวราอาปยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะปุริสาเวราอาปยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายะปุริสาเวราอาปยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะปุริสาเวราอาปยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอาปยาปัญชาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอาปยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุริสาเวราอาปยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวราอาปยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริ
หารันตุสัพเพเหติมายทิสายปุริสาอเวราอาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายปุริสาอเวราอาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายทิสายอริยาอเวราอาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายอริยาอเวราอาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายอริยาอเวราอาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายอริยาอเวราอาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายะอริยาอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัญจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัญจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาเวราอัมพยามปัจฉามนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวราอาพยาม
ปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะอนาริยาเวราหะพยามปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะอนาริยาเวราพยามปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายติสายะเทวาเวราพยามปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะเทวาอเวราพยามปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายะเทวาอเวราพยามปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะเทวาอเวราพยามปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวะอเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวะอเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวะอเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวะอเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะเทวะเวราพยามปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะเทวะอเวราพยามปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายติสายมนุษสาเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายมนุษสาเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายมนุษสาเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายมนุษสาเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายมนุษสาเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายมนุษสาเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ
อุตรายะอนุทิสายมนุษสาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายมนุษสาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะมนุษสาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายมนุษสาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราคิมายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราคิมายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิทัสหาภาเลหิทิสาภรณะเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีรนังวัจเจตวะอภิรณายัปปคาตังวัจเจตวะอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวะอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวะอปริยาทาเนนะ
วิเหสังวิเชตวะอวิเหสายสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตาตาโหนตุมาทุกขิตาติเมหิอัตถากาเลหิสัพเพสัตเตเมตายติติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพพยาปาทัปปริโยธาเนหิมุตจติติเมตตาจเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธรรมวิหารภาวนานิทธิตาบทกรวดน้ำและแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพพยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตูนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมคุรุปัชชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์จงมีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อ
ระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภีก็พระนางน่ะสิราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือนชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิเจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนักเพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่นแต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้วราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้วมันจึ้งมากไม่มีฝุ่นเลย คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วนปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์รายการคดีโลกคดีธรรมในช่วงนี้กำลังนำเสนอบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าเพื่อให้บรรดาท่านผู้ฟังที่มีความสนใจได้ทำการสดับรับฟังศึกษาเรียนรู้พิจารณาในสิ่งที่องค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานสิ่งดีๆนี้ไว้ให้แก่พวกเราชาวไทยร่วมกันสำหรับในวันนี้จะเสนอเป็นกันที่12กันนี้เป็นกันที่พระองค์ท่านทรงตั้งใจอีกกันหนึ่งที่จะบอกสิ่งที่เราทั้งหลายเข้าใจผิดกันอยู่นั่นก็คือความดำรงตนอยู่ในธรรมว่ามีความจำเป็นหรือไม่แล้วคนที่เห็นต่างที่เห็นว่าไม่จำเป็นนั้นเป็นคนในลักษณะเช่นใดเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้ขออัญเชิญบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่ากันที่12มานำเสนอต่อท่านผู้ฟังดังต่อไปนี้กันนี้มีชื่อว่าประโยชน์แห่งการอยู่ในธรรมทรงแสดงณวันที่24มีนาคมพระพุทธศักราช2458พระองค์ท่านทรงขึ้นต้นด้วยพระบาลีว่าธัมโมหะเวรักขติธัมมจารีคนสมัยใหม่มีอยู่บ้างบางคนซึ่งไม่รู้สึกความจำเป็นแห่งการอยู่ในธรรมที่เป็นเช่นนี้เพราะเหตุ2ประการคือประการที่1เพราะเข้าใจผิดคิดว่าการที่อยู่ในธรรมเป็นเครื่องแสดงตนเป็นคนแก่วัดเถรครึหรือสมองเก่าไม่ถูกแบบคนสิวิไลความเข้าใจผิดอันนี้ย่อมบังเกิดขึ้นเพราะความรู้ตื้นของตนเองขาดความพิจารณาและอาศัยความปรารถนาที่จะประพฤติตนให้เป็นคนสิวิไลจึงต้องตั้งใจเอาอย่างฝรั่งมากที่สุดที่จะเอาอย่างได้เพื่อทำเช่นนี้ให้ถึงที่คนจำพวกนี้มักทิ้งธรรมะประเพณีซึ่งพ่อแม่ปู่ย่าตายายของตนเองได้ถือมาแล้วแต่ก่อนและสั่งสอนตนมาและมุ่งหมายว่าจะถือเอาธรรมะประเพณีของฝรั่งผู้ซึ่งนิยมว่าเป็นมนุษย์จำพวกที่สิวิไลกว่าชาวเราเองนั้นทีเดียวความมุ่งมา่ปรารถนาเช่นนี้ถ้าสามารถจะทำไปให้เป็นผลสำเร็จจริงก็ไม่สู้กระไรนักคือถึงแม้ว่าจะทิ้งประเพณีประพฤติธรรมจรรยาอย่างแบบไทยใช้แบบฝรั่งในที่สุดก็คงได้ผลคล้ายคลึงกันนั่นเองเพราะหลักแห่งธรรมะย่อมเหมือนกันหมดทั้งโลกไม่ว่าในหมู่ชนชาติใดภาษาใดเว้นเสียแต่
ที่เป็นคนป่าเท่านั้นแต่เผอิญเป็นเคราะห์ร้ายของชาวเราฝรั่งโดยมากซึ่งไทยเราผู้อยากเป็นศิษย์จะได้พบปะได้โดยใกล้ชิดจริงๆมักเป็นผู้ซึ่งไม่สมควรที่จะเป็นครูด้วยประการทั้งปวงฝรั่งที่ออกมาอยู่ในเมืองเรานี้ย่อมมีเป็นสองจำพวกคือจำพวกที่หนึ่งเป็นผู้ออกมาอยู่โดยมีกิจธุระมีเป็นข้าราชการของกรุงสยามบ้างเป็นพ่อค้าบ้างอีกพวกหนึ่งเป็นคนซึ่งจะหาคำอื่นเรียกไม่ได้ดีกว่าจรจัดเพราะมักจะเป็นผู้ที่ได้ซัดเซพเนจรมาหลายแห่งแล้วและอยู่แห่งใดก็ไม่ใคร่จะได้นานฝรั่งจำพวกที่หนึ่งกับที่สองนั้นถึงแม้เป็นฝรั่งด้วยกันก็จริงแต่เขาจะได้คบค้าสมาคมระหว่างกันและกันนั้นก็หามิได้เพราะเขาย่อมถือตนว่าเป็นคนละชั้นกันโดยแท้ทีเดียวจำพวกที่หนึ่งมักสมาคมแต่ในหมู่เขาเองและไม่ใคร่จะรับคนไทยเข้าสู่สมาคมของเขาเพราะฉะนั้นไทยเราโดยมากจะได้มีโอกาสรู้ธรรมประเพณีนิยมของเขาเหล่านี้ก็หามิได้ฝ่ายฝรั่งพวกที่สองนั้นย่อมพอใจรับรองไทยเราเข้าสมาคมของเขาย่อมพอใจให้ไทยเราคบค้าเพราะเป็นทางหาเลี้ยงชีพของเขาโดยแท้ฝรั่งจำพวกนี้คือพวกที่เป็นเจ้าของโฮเทลโรงเหล้าและโรงผู้หญิงนครโสเพณีซึ่งจำเป็นอยู่เองที่จะต้องแสดงกิริยาอัจฉริยะดีต่อคนไทยและอย่าว่าแต่คนไทยเลยต่อให้คนป่าคนดงอะไรก็ดีถ้ามีเงินแล้วเขาก็คบได้ทั้งสิ้นฝรั่งจำพวกนี้ย่อมไม่ได้รักษาธรรมจรรยาเลยและในหมู่ฝรั่งกันเองเขาก็ดูถูกและเกลียดชังแต่ฝ่ายคนไทยเราซึ่งตั้งตนเป็นคนสมัยใหม่ขาดความรู้ตื้นลึกหนาบางสำคัญว่าผิวขาวแล้วเป็นดีเท่ากันหมดเห็นควรเอาเป็นตัวอย่างได้หมดเหตุฉะนี้เมื่อได้ทิ้งประเพณีธรรมจรรยาอย่างที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของตนเองได้สั่งสอนมาแล้วนั้นก็ฉวยได้แต่แบบแผนของกากฝรั่งมาถือไว้เป็นธรรมะแทนจึงได้นิยมความประพฤติสัมมะเลเทเมากินเหล้าเล่นเบี้ยเล่นผู้หญิงว่าเป็นความประพฤติอันควรแก่คนที่ขึ้นชื่อว่าศิวิไลและอาศัยฝรั่งเลวๆเหล่านั้นย่อมใช้การพูดปลิ้นปลอกหลอกหากินอยู่เป็นปกติไทยเราที่มักเสวนากับฝรั่งจำพวกนี้ก็พลอยนิยมการพูดปลิ้นปลอกปดโป้ว่าเป็นของดีและฉลาดไปด้วยตรงกับสุภาษิตที่ว่าคบพาลพาไปหาผิดดังนี้ประการที่สองมีคนอยู่จำพวกหนึ่งซึ่งสำคัญตนว่าเป็นผู้มีสติปัญญารอบรู้อย่างสมัยใหม่และรู้จักไซสมองผลแห่งการใช้สมองของคนชนิดนี้ทำให้เขารู้สึกว่าการรักษาศีลธรรมเป็นของที่ไม่สามารถจะกระทำไปได้อีกต่อไปแล้วในสมัยนี้เพราะเหตุว่าศาสนาเป็นสิ่งซึ่งเขาสอนกันมาเมื่อหลายพันปีล่วงมาแล้วและตั้งแต่นั้นมาโลกได้เดินเปลี่ยนแปลงเป็นอันมากแล้วจะคงใช้จรรยาซึ่งเหมาะแก่สมัยโน้นเพื่อเป็นหลักแห่งความประพฤติสำหรับสมัยนี้อย่างไรได้คำพูดเช่นนี้ผู้กล่าวเข้าใจว่าเป็นของใหม่แต่แท้จริงตั้งแต่เมื่อ 3,000 ปีมาแล้วก็ได้เคยมีคนกล่าวเช่นนี้อยู่แล้วและได้มีคนกล่าวเช่นนี้เป็นลำดับมาจนถึงการปัจจุบันนี้ทั้งคงยังมีผู้กล่าวเช่นนี้ต่อไปอีกจนถึงสมัยบรรลัยกันลัทธิไม่เชื่อถือในผลแห่งธรรมะนี้ย่อมเป็นลัทธิที่มีผู้นิยมตามมากเพราะเป็นของสะดวกสำหรับผู้ที่ปรารถนาจะตามใจตนเอง
และนึกถึงตนเองมากกว่าผู้อื่นเพราะฉะนั้นต้องจัดให้เป็นลัทธิแห่งบัณฑิตเก๊เป็นองค์แห่งมิจฉาทิฏฐิความเชื่อผิดโดยแท้อันที่จริงถ้าแม้จะพิจารณาดูให้ถี่ถ้วนแล้วก็คงจะหลีกเลี่ยงความจริงไปไม่ได้เลยกล่าวคือหลักแห่งธรรมะจะย่อมเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้อยู่อย่างเดียวในโลกและถึงสิ่งไรๆจะเปลี่ยนแปลงไปหลักแห่งธรรมะจะมีเวลาคร่ำคร่าหรือดับสูญไปนั้นก็หามิได้หลักสำคัญก็มีอยู่อันเดียวที่ตรงว่าอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันและบรรดาศาสนาทั้งปวงย่อมมีศีลและคำสั่งสอนในทางธรรมจัญญาเพื่อความปรารถนาอันเดียวนี้เองเหมือนกันหมดหากจะแตกต่างกันไปก็แต่ด้วยลัทธิทางสั่งสอนเท่านั้นข้อนี้ย่อมเป็นนิติฐานที่ควรใช้เพื่อพิจารณาปัญหาธรรมะทั้งปวงสิ่งใดซึ่งเมื่อประพฤติไปแล้วจะเป็นผลให้ชนหมู่มากได้รับความเดือดร้อนรำคาญสิ่งนั้นย่อมไม่เป็นธรรมและสิ่งใดซึ่งเมื่อประพฤติไปแล้วจะเป็นผลให้ชนหมู่มากได้รับความสุขและความอยู่ได้โดยสงบสิ่งนั้นย่อมเป็นธรรมคนเราถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ที่มีกำลังกายกำลังทรัพย์และกำลังสติปัญญาสามารถเกินกว่าสามัญชนประการใดก็ตามที่จะอยู่โดยลำพังตนไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือของผู้อื่นบ้างเลยนั้นหาได้ไม่อย่างน้อยก็มีบิดามารดาวงศาคณาญาติบุตรภรรยาหรือข้าที่ใช้สอยซึ่งทำให้บังเกิดความจำเป็นที่จะต้องระลึกถึงประโยชน์และความสุขของผู้อื่นบ้างนอกจากตนเองผู้เดียวผู้ที่อยู่ด้วยกันได้ก็ต้องอาศัยความผ่อนผันเพื่อความสะดวกแห่งกันและกันผู้ที่อยู่ด้วยกันได้ก็ต้องอาศัยความผ่อนผันเพื่อความสะดวกแห่งกันและกันและต้องมีความเชื่อใจซึ่งกันและกันจึงจะคงอยู่ไปด้วยกันโดยอาการอันยั่งยืนได้ถ้าเมื่อใดขาดเยื่อใยไมตรีแก่กันอย่างที่ว่ามาแล้วนั้นก็ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันต่อไปได้แม้แต่สามีภรรยาซึ่งมีเยื่อใยผูกพันกันอยู่ด้วยกามคุณารมณ์สมัครสมภาสกันเมื่อขาดความผ่อนผันแก่กันหรือขาดความไว้วางใจแก่กันแล้วก็ต้องหย่าร้างกันไปดังนี้เห็นได้ว่าการตามใจตนเองผู้เดียวย่อมจะมีแต่ผลร้ายหาผลดีมิได้เลยฐานแห่งไมตรีในระหว่างบุคคลต่อบุคคลก็ดีคณะต่อคณะก็ดีชาติต่อชาติก็ดีย่อมมีอยู่ที่ความไว้วางใจกันนั่นแหละเป็นปฐมถ้าไม่มีความไว้วางใจกันแล้วจะมีความไมตรีต่อกันโดยแท้จริงยั่งยืนไปนั้นหาได้ไม่ก็ความไว้วางใจนั้นจะมีขึ้นด้วยเหตุใดเล่าตอบว่าจะมีขึ้นได้โดยแสดงให้ปรากฏว่ามีความตั้งใจดีไม่คิดจะเอาเปรียบและเบียดเบียนเขาหรืออีกในหนึ่งก็จะกล่าวได้ว่าต้องแสดงตนให้ปรากฏว่าเป็นคนสุจริตคือไม่ประพฤติกิจใดซึ่งจะเป็นหนทางให้ร้ายแก่ผู้อื่นไม่พูดจากลับกรอกหลอกลวงและไม่คิดปองร้ายผู้ที่ประพฤติได้เช่นนี้โดยสม่ำเสมอนั้นแหละชื่อว่าสัมมาจารีประพฤติอยู่ในศีลในธรรมก็เมื่อผู้ที่ประพฤติอยู่ในศีลในธรรมเป็นที่ไว้วางใจของผู้อื่นเช่นนี้แล้วจะว่าการประพฤติอยู่ในธรรมไม่เป็นประโยชน์แก่ตนอย่างไรถึงแม้ว่าจะไม่นึกถึงอื่นไกลเพียงแต่นึกถึงประโยชน์ของตนเท่านั้นเองก็จะต้องแลเห็นได้แล้วว่าการประพฤติอยู่ในศีลในธรรมเป็นประโยชน์แก่ตนเองเป็นอันมาก
เพราะเป็นของที่ทำให้ผู้อื่นเขาเชื่อหน้าถือตามีกิจการแผนกใดบ้างหรือที่ความไว้วางใจไม่เป็นสิ่งจำเป็นถ้าพิจารณาดูให้ดีคงจะต้องแลเห็นว่าไม่มีกิจการแผนกใดในโลกที่จะไม่ต้องอาศัยความไว้วางใจของผู้อื่นเช่นในการค้าขายผู้ค้าขายคนใดที่ใช้วิธีเอาเปรียบผู้ซื้อหรือลวงล่อช่อโกงต่างๆถึงแม้ว่าจะค้าขายมีกำไรก็ได้แค่ชั่วแล่นหนึ่งเท่านั้นเพราะเมื่อใดเขาจับได้เสียแล้วก็ย่อมจะไม่มีผู้ใดทำการค้าขายด้วยอีกและเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วถึงแม้ว่าจะไม่ถึงแก่ความพินาศฉิบหายล่มจมไปทีเดียวก็คงจะต้องตั้งต้นภาคเพียรหาทางค้าขายอย่างอื่นหรือไปค้าขายในที่อื่นอีกซึ่งนับว่าเสียประโยชน์และเสียเวลาเป็นอันมากในการที่จะต้องตั้งหนึ่งใหม่เช่นนั้นถ้าได้เริ่มใช้วิธีค้าขายโดยสุจริตและคงดำเนินไปโดยทางสุจริตแล้วก็ย่อมจะได้รับความไว้วางใจแห่งผู้ซื้อหรือผู้ทำการร่วมตลาดย่อมมีหนทางที่สามารถจะตั้งตนอยู่โดยมั่นคงได้และถึงแม้ว่าจะไม่ได้เงินทองมากมายโดยรวดเร็วเท่าทางลวงล่อช่อโกงก็ดีแต่กำไรย่อมจะมีมาเสมอไม่ขาดเปรียบเหมือนน้ำซึ่งไหลแม้แต่ทีละหยาดถ้าไหลเสมอมิได้ขาดในไม่ช้าก็เต็มภาชนะดังนี้อังกฤษเขาจึงได้กล่าวเป็นสุภาษิตไว้ว่าความสุจริตเป็นอุบายดียิ่งยวดและสุภาษิตอันนี้ย่อมใช้ได้ทั่วไปไม่ว่าจะทำกิจการใดๆในโลกนี้ส่วนในราชการก็ย่อมจะชอบใช้คนที่ประพฤติสัมมาจารีศีลธรรมเหมือนกันข้อนี้เป็นที่น่าอัศจรรย์ที่ยังมีบุคคลบางจำพวกเข้าใจไม่ได้เลยถ้าเข้าใจข้อนี้โดยแจ่มแจ้งแล้วก็คงจะไม่ต้องได้ยินเสียงบ่นอยู่เนืองๆว่าคนมีสติปัญญารัฐบาลท่านไม่ชุบเลี้ยงแท้จริงผู้กล่าวเช่นนี้ย่อมจะลืมหรือแกล้งลืมเสียว่าเป็นความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องพยายามเลือกเฟ้นคนที่ดีจริงๆไว้ใช้ในราชการคำว่าคนดีจริงๆจะแปลแต่เพียงว่ามีวิชาความรู้ดีหรือเฉลียวฉลาดดีเท่านั้นหาเพียงพอไม่ย่อมจะต้องมุ่งไปถึงชนทั่วไปนิยมว่าเป็นคนดีโดยรอบตัวด้วยเมื่อในพนิชยการต้องการความไว้วางใจเชื่อถือแห่งชนทั้งหลายเป็นที่ตั้งแล้วในราชการไม่ต้องการเช่นนั้นบ้างหรือต้องเข้าใจว่ารัฐบาลต้องการคนใช้ที่เป็นที่ควรไว้วางใจได้มากกว่าพาณิชยการเสียอีกการกดขี่ข่มเหงอาณาประชาชนไม่มีหนทางใดที่จะร้ายไปกว่าการมอบอำนาจไว้ในมือผู้ที่ไม่สมควรจะเป็นที่ไว้วางใจคนถึงจะมีวิชาเป็นบัณฑิตแก้วพิเศษปานใดก็ดีถ้าไม่เป็นผู้ที่ประพฤติสัมมาจารีอยู่ด้วยแล้วจะหวังให้ได้ความไว้วางใจแห่งอาณาประชาชนหาได้ไม่เพราะฉะนั้นในราชการจึงปรารถนาบุคคลเช่นนี้น้อยกว่าคนที่มีภูมิความรู้ต่ำแต่ประพฤติตนดีจริงอยู่ผู้ที่ประพฤติตนไม่สู้จะดีบางทีก็ได้มีโอกาสตะเกียกตะกายขึ้นไปจนได้รับหน้าที่ใหญ่ๆในราชการได้แต่บุคคลชนิดนี้ก็เหมือนพ่อค้าผู้ลวงล่อช่อโกงผู้ซื้อและผู้ขายร่วมตลาดคือจะได้ดีก็ไปได้ชั่วแล่นหนึ่งเท่านั้นจะได้มั่นคงอยู่ในตำแหน่งหรือยศถาบรรดาศักดิ์ก็หามิได้ดังมีพยานปรากฏอยู่หลายรายแล้วมิใช่หรืออันหนึ่งเมื่อบุคคลจะหาบ่าวไว้ใช้ในบ้าน
ก็ต้องเลือกสรรผู้ที่ประพฤติดีเรียบร้อยไม่เป็นนักเลงสุรายาเมาหรือเล่นเบี้ยเล่นผู้หญิงเป็นนิดจึงจะไว้วางใจใช้สอยสนิทสนมได้แท้จริงมิใช่หรือที่ต้องเลือกเช่นนี้เพราะเหตุไรเล่าการกินเหล้าเมายาหรือเล่นเบี้ยเล่นผู้หญิงแท้จริงก็เป็นการส่วนตัวของบ่าวนั่นเองไม่เกี่ยวแก่ส่วนการงานที่เขากระทำให้แก่เราผู้เป็นนายเลยแต่เหตุใดเราจึงจะไปห้ามเขาเล่าก็เพราะเรากลัวอยู่ว่าเขาจะทำการงานไม่ดีหรือถึงแก่เสื่อมเสียหรือกลัวว่าถ้าไม่มีเงินจะใช้ก็จะหยิบฉวยเอาของนายซึ่งจะพลอยให้นายต้องเสียทรัพย์ไปด้วยเปล่าๆทั้งถ้าบ่าวเป็นคนเหลวไหลเป็นนักเลงสัมมะเลเทเมาก็เสียชื่อถึงนายด้วยมิใช่หรือก็เมื่อบุคคลซึ่งรักชื่อเสียงของตนไม่พอใจใช้บ่าวที่ประพฤติไม่ดีดังกล่าวมาแล้วนั้นเหตุไฉนเล่าจะเกณฑ์ให้รัฐบาลใช้คนที่ไม่พยายามจะประพฤติสัมมาจารีรัฐบาลก็ต้องรักษาเกียรติคุณชื่อเสียงเหมือนกันและยิ่งกว่าบุคคลอีกด้วยซ้ำเหตุฉะนี้ถึงแม้ว่าความประพฤติสัมมะเลเทเมาจะแก้ว่าเป็นการส่วนตัวก็ตามทีแต่ฝ่ายรัฐบาลจะทำไม่รู้ไม่เห็นเสียนั้นย่อมไม่ได้อยู่เองเพราะรัฐบาลต้องการให้มหาชนไว้วางใจในกิจการที่รัฐบาลจะกระทำเพื่อหิตานุหิตะประโยชน์ของเขาทั้งหลายและถ้าใช้คนที่ไม่สมควรจะไว้วางใจได้ทุกสถานแล้วก็เหมือนทำลายความไว้วางใจซึ่งปรารถนานั้นลงเองข้อนี้ผู้ที่ต้องออกจากราชการเพราะความประพฤติไม่ดีย่อมจะลืมเสียแล้วและเที่ยวบ่นและชักชวนให้คนอื่นมีความสงสารตนว่าเป็นคนที่มิได้รับความยุติธรรมแต่ถ้าคนทั่วไปพิจารณาเหตุผลจนเข้าใจความปรารถนาแห่งรัฐบาลดังได้แสดงมาแล้วนั้นก็คงจะไม่ฟังเสียงผู้ที่ถูกไล่ออกเพราะความประพฤติชั่วของตัวเขาเองและเมื่อไม่มีคนฟังและไม่ได้รับความสงสารแล้วบุคคลจำพวกนั้นก็จะพูดน้อยลงทั้งการถูกไล่ออกก็จะเป็นการลงโทษอันเป็นประโยชน์ได้แท้จริงเป็นข้อควรกลัวแห่งผู้ที่ยังคงอยู่ในราชการนั้นด้วยถ้าแม้จะพิจารณาโดยแท้จริงหรือจะเดาก็โดยไม่ผิดได้คือถึงแม้ผู้ที่บ่นอวดดีหรือการส่วนตัวนั่นเองก็ดีในใจของตนก็ย่อมรู้อยู่ความประพฤติของตนนั้นผิดแต่ในขณะเมื่อยังอยู่ในราชการนั้นสำคัญผิดคิดไปเสียว่าจะไม่มีใครเขาจับได้เพราะถ้าทำการงานดีอยู่แล้วก็คงจะไม่มีเจ้าขุนมูลนายผู้ใดจ้ำจี้จ้ำชัยไปถึงความประพฤติส่วนตัวความคิดอันนี้เองทำให้เกิดความเหลิงเพลินไปในความเชื่อถือตนเองก็ประพฤติตามใจตนเองมากขึ้นทุกทีจนมีผลให้ตนทำการงานในหน้าที่บกพร่องไปแต่โดยตนเองหารู้สึกตนไม่ความบกพร่องนั้นๆมีมากขึ้นทุกทีจนในที่สุดเหลือที่ผู้บังคับบัญชาจะละเลยเสียได้ต้องท้วงทักตักเตือนขึ้นซึ่งถ้ารู้สึกตัวก็รั้งตัวให้หยุดได้เหมือนนายสารถีรั้งม้าซึ่งจะพาห่อไว้ได้ก่อนที่จะเป็นอันตรายแต่ถ้ามีความเหลิงและทะนงในความฉลาดของตนมากอยู่เพิกเฉยเสียไม่ฟังคำตักเตือนก็เหมือนสารถีที่ปล่อยให้ม้าพาห่อไปจนตกเหวรถหักป่นปี้ไปเท่านั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ผู้บังคับบัญชาซึ่งยังมีความปราณีอยู่ก็มักจะใช้วิธีให้ออกจากราชการเพื่อความประสงค์จะให้เป็นการเงียบหายไปแต่โดยมากหาเป็นเช่นปรารถนาไม่เพราะผู้ที่ออกจากราชการนั้น
ไม่รู้สึกประโยชน์อันแท้จริงของตนมัวนึกถึงแต่การที่จะแก้หน้าของตนเท่านั้นจึงพูดเพ้อเจ้อไปต่างๆตามที่ได้ยินและได้เห็นในหนังสือพิมพ์มามากกว่ามากจนน่าเบื่อเต็มที่อยู่แล้วแต่การพูดเพ้อเจ้อเช่นนี้มีประโยชน์จริงจังอย่างไรบ้างหรือถ้าพิจารณาดูให้ดีจะต้องเห็นว่าไม่มีประโยชน์ทั้งแก่ผู้พูดและผู้ฟังเพราะใช่ว่าการที่พูดเช่นนั้นจะบันดาลให้ผู้พูดได้กลับเข้ารับราชการอีกก็หามิได้และถึงในหมู่สามัญชนก็มีเป็นส่วนน้อยที่ใยดีในถ้อยคำของบุคคลเช่นนั้นเพราะเมื่อใครได้รู้เห็นความประพฤติอันไม่ดีของผู้พูดนั้นแล้วก็ย่อมจะต้องสิ้นความสงสารอยู่เองดังนี้ก็เป็นอันวนกลับเข้ามารอบเดิมอีกคือผู้ที่จะได้รับความสงสารของชนหมู่มากต้องเป็นผู้ประพฤติสัมมาจารีแต่ซึ่งได้รับความทุกข์โดยไม่ควรที่จะได้รับเมื่อกล่าวมาโดยสังเขปเพียงเท่านี้แล้วก็พอจะให้เห็นได้แล้วว่าการประพฤติอยู่ในธรรมเป็นประโยชน์แก่บุคคลผู้ประพฤติปานใดไม่เลือกว่าจะเป็นผู้ประกอบกิจธุระในทางใดส่วนผู้ที่จะทำการในหน้าที่นักรบบางคนเขาก็กล่าวว่าจะประพฤติอยู่ในทางธรรมไม่ได้อยู่เองแล้วโดยเหตุที่กิจธุระโดยตรงซึ่งจะต้องกระทำก็คือการฆ่าคนซึ่งเป็นของผิดด้วยศีลองค์ที่หนึ่งของพระพุทธศาสนาอยู่แน่แท้แล้วเพราะเหตุฉะนั้นนักรบก็เป็นอันถือศีลไม่ได้อยู่เองแล้วข้อนี้ผู้ที่แลดูพระพุทธศาสนาโดยเผินๆชอบหยิบยกเอามาพูดและชาวเราที่แสดงตนเป็นพุทธศาสนิกชนก็พลอยกับเขาไปด้วยแท้จริงพระพุทธเจ้าของเราย่อมทรงเข้าพระทัยอยู่ดีว่าการป้องกันชาติบ้านเมืองเป็นความจำเป็นโดยแท้และผู้ที่มีหน้าที่กระทำกิจการเช่นนั้นจะนับว่าเป็นบุคคลที่ประกอบการเลี้ยงชีพโดยไม่ชอบธรรมนั้นหามิได้ข้อที่ควรอ้างเป็นพยานได้มีอยู่หลายประการเพียงพอที่จะแสดงให้เห็นได้ว่าการรบเพื่อป้องกันชาติบ้านเมืองไม่เป็นข้อที่พระพุทธองค์ทรงห้ามปรามเลยถ้าทรงห้ามปรามหรือแม้ไม่ทรงเห็นชอบด้วยแล้วที่ไหนเลยจะทรงบังคับให้ทหารซึ่งหนีจากกองทัพของพระเจ้าพิมพิสารเข้าไปอุปสมบทนั้นศึกออกไปเข้ารับราชการในกองทัพตามเดิมทั้งในพระวินัยบัญญัติก็มีคำอนุญาตไว้ชัดเจนให้พระภิกษุไปกับกองทัพได้เพื่อกระทำกิจการเทศนาสั่งสอนทหารคงมีขีดขั้นอยู่แต่เพียงว่าไม่ให้อยู่ในกองทหารติดเกินกว่า7 ราตรีเท่านั้นอีกประการหนึ่งพระสงฆ์ประน้ำมนต์ธงชัยและทหารกับทั้งลงเลขยันในเครื่องรางต่างๆเป็นแบบธรรมเนียมมีติดต่อมาตั้งแต่พุทธกาลจนถึงทุกวันนี้ถ้าพระพุทธองค์ไม่ทรงพอพระทัยในกิจเช่นนี้จะมิได้มีข้อห้ามไว้ในพระวินัยบัญญัติแล้วหรือแท้จริงความประสงค์ที่พระพุทธองค์ทรงห้ามการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้นคือทรงหวังตัดความเบียดเบียนซึ่งกันและกันโดยใช้กำลังหรือเครื่องประหารข่มเหงผู้ซึ่งขัดใจแต่จะได้ทรงมุ่งให้กินความไปถึงการต่อสู้ป้องกันตัวหรือป้องกันชาติบ้านเมืองก็หามิได้เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าใจว่าข้าที่เป็นทหารแล้วก็เหมือนเป็นผู้ที่จำเป็นต้องอยู่ภายนอกพระพุทธศาสนาแล้วดังนี้นับว่าเข้าใจผิดเป็นอันมากการประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมไม่ขัดแก่การเป็นทหารเลยแต่ตรงกันข้ามกลับจะทำให้เป็นผู้ที่สมควรได้รับความไว้วางใจยิ่งขึ้นเพราะทหารเป็นผู้รับมอบให้อาวุธอยู่ในมือ
ถ้าเป็นผู้ที่ไม่อยู่ในศีลในธรรมแล้วก็อาจจะใช้อาวุธนั้นเป็นเครื่องมือข่มเหงคเนงร้ายให้มหาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นที่สุดเหตุฉะนี้ทหารผู้ที่ประพฤติด้วยคลองธรรมหรือผิดด้วยพระราชกำหนดกฎหมายแผ่นดินซึ่งมีธรรมะเป็นนิติฐานนั้นแล้วท่านจึงต้องเอาโทษลงอาญาหนักกว่าพลเรือนเพราะเหตุฉะนี้เองทหารผู้ประพฤติตนไม่ดีท่านจึงไม่ให้อยู่ในราชการเพราะเป็นผู้ที่จะไว้ใจให้ถืออาวุธหรือบังคับบัญชาคนที่ถืออาวุธต่อไปไม่ได้แล้วดังนี้จึงเห็นได้ว่าการอยู่ในธรรมนั้นเป็นของสำคัญสำหรับทหารและเป็นประโยชน์แก่ผู้ประพฤตินั้นเองโดยแท้เพราะฉะนั้นขอผู้ที่รับราชการเป็นทหารและหวังความมั่นคงและความเจริญในราชการจงอย่าได้หลงเชื่อถือผู้ที่กล่าวว่าทหารไม่ต้องอยู่ในศีลในธรรมนั้นเลยเป็นอันขาดข้อความที่ได้แสดงมาแล้วก็ดูจะเพียงพอที่จะแนะให้ผู้มีปัญญาตรองเห็นตามได้แล้วว่าการที่ประพฤติเป็นธรรมเป็นประโยชน์แก่บุคคลผู้ประพฤติเองนั้นปานใดแต่นอกจากผลดีที่พึงมีแก่บุคคลผู้ประพฤติเองย่อมมีผลต่อไปถึงคณะซึ่งบุคคลผู้นั้นเป็นสมาชิกอยู่ด้วยคือประการหนึ่งทำให้สมาชิกต่อสมาชิกได้อยู่ด้วยกันโดยผาสุกไม่ต้องมัวคอยระวังป้องกันภัยซึ่งจะมีมาจากการทำร้ายกันเองอีกประการหนึ่งย่อมทำให้ชื่อเสียงของคณะนั้นดีคือคณะใดมีสมาชิกเป็นคนดีอยู่ทั่วกันคณะนั้นก็ย่อมจะเป็นที่ไว้วางใจแห่งชนต่างคณะซึ่งจะต้องกระทำกิจการติดต่อกันหรือต้องพึ่งพาอาศัยในบางคราวบางสมัยความมีสมาชิกดีมีประโยชน์แก่คณะฉันใดความมีพลเมืองดีย่อมเพิ่มพูนเกียรติคุณของชาติบ้านเมืองฉันนั้นความไว้วางใจแห่งผู้อื่นก็ย่อมเป็นที่พึงปรารถนาแห่งชาติไม่ผิดอะไรกับบุคคลเลยชาติใดไร้ธรรมะสุจริตเอากำลังวังชาเที่ยวข่มเหงคเนงร้ายเพื่อนบ้านถึงแม้ผู้มีกำลังจะได้ชัยชนะก็ดีแต่จะได้รับความสรรเสริญของโลกนั้นหามิได้ฝ่ายชาติผู้รักษาสัตย์ธรรมะสุจริตถึงแม้ว่าจะถึงแก่ปราชัยพ่ายแพ้แก่ผู้ที่มีกำลังมากกว่าก็มิได้เสียเกียรติคุณเลยจนนิดเดียวส่วนชาติใดที่ใช้กำลังโดยปราศจากธรรมะเที่ยวประหัตประหารเพื่อนบ้านเบียดเบียนเขาให้ได้รับความเดือดร้อนเพราะยุทธภัยถึงแม้ว่าจะมีชัยก็ไม่อยู่ยงไปได้ช้านานปานใดอย่าแลดูห่างไกลไปเลยแลดูแต่ข้างบ้านเราเองก็พอแล้วชาติใหญ่ที่เคยเป็นศัตรูขันสู้กับชาติไทยเรามาแต่ก่อนเคยกดขี่ข่มเหงและหาเหตุก่อการสงครามกับไทยเราโดยปราศจากทางธรรมะมาแล้วนั้นในเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างชาติจีนซึ่งเคยเป็นนายของชาวเราเมื่อ 2,000 ปีล่วงมาแล้วชาติขอมที่เคยทำความคับแค้นให้แก่เราจนเลือดตากระเด็นและพวกพม่ารามันซึ่งเคยมาข่มเหงชาวเราให้ได้รับความเจ็บทั้งกายและใจเหลือที่จะพรรณนาชาติทั้งสามในเวลานี้เป็นอยู่อย่างไรใครที่มีหูมีตาก็ย่อมจะทราบอยู่เองแล้วส่วนชาติไทยซึ่งสำหรับแต่ถูกเพื่อนบ้านข่มเหงมาแทบไม่ขาดสามารถรักษาชาติของเราให้เป็นไทยอยู่ได้จนถึงบัดนี้ไม่ใช่เพราะเราตั้งอยู่ในธรรมสุจริตหรือผู้ที่เคยนิยมยกย่องลัทธิว่ากำลังคือธรรมะดังนี้ได้ตกต่ำรับความอัปยศอดสูเสียความเป็นไทยแห่งชาติไปแล้วเห็นปรากฏแก่ตาเช่นนี้ยังจะว่าไม่มีบุญมีกรรมอีกหรือเหตุฉะนี้
คนไทยซึ่งรักชาติไทยจริงควรที่จะต้องตั้งหน้าบำเพ็ญเพียรช่วยกันรักษาธรรมะแห่งชาติเราให้มั่นคงอยู่ต่อไปและอาศัยเหตุที่คนไทยทุกๆคนเป็นส่วนหนึ่งแห่งชาติไทยจึงจำเป็นที่ต้องต่างคนต่างประพฤติสัมมาจารีรักษาธรรมะสุจริตเพื่อประโยชน์แห่งชาติของเราทั้งหลายขอจงเข้าใจเสียเถิดว่าชาติใดมีพลเมืองที่ประพฤติอยู่ในทำนองคลองธรรมมากที่สุดชาตินั้นแหละเป็นชาติที่สิวิไลแท้จริงแท้จริงความสิวิไลจะอยู่ที่การแต่งกายเอาอย่างฝรั่งหรือเอาความประพฤติสัมมะเลเทเมาของฝรั่งไพร่มาเป็นแบบแผนนั้นหามิได้ชาติที่เข้าใจผิดคิดเห็นเช่นนี้ก็มีอยู่แล้วเหมือนเป็นตลกอยู่ในท่ามกลางสมาคมแห่งนานาประเทศอยู่แล้วไม่ควรที่ชาติไทยเราจะเข้าไปเป็นตลกกับเขาด้วยอีกรายหนึ่งเลยธรรมะประเพณีที่ไทยเราเคยได้ใช้เป็นเครื่องคุ้มครองใจของคนเราทั้งหลายมีอยู่แล้วอย่างไรเมื่อเรายังไม่ได้พบปะธรรมะประเพณีที่รุ่งเรืองดียิ่งไปกว่าที่เราจะรู้ได้จากพระพุทธศาสนาของเราแล้วก็หาควรที่จะละทิ้งของเดิมของเราเสียไม่ขอคนไทยทั้งหลายที่อยากจะเห็นความเจริญรุ่งเรืองแห่งชาติไทยจงตั้งใจปฏิบัติกิจการทั้งปวงให้อยู่ในทำนองคลองธรรมให้ชาติของเราและตัวของเราทุกคนได้อาศัยธรรมะเป็นเครื่องป้องกันสัพพยันตรายสมด้วยพระพุทธภาษิตว่าธัมโมหะเวรักขติธรรมจารีธรรมย่อมคุ้มครองผู้ที่ประพฤติเป็นธรรมอันเป็นสุภาษิตซึ่งแสดงความจริงทั้งสำหรับบุคคลทั้งสำหรับคณะทั้งสำหรับชาติดังได้แสดงมาพอเป็นสังเขปแล้วนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายเนื่องด้วยเวลาของเรานั้นใกล้จะหมดลงพอดีสรุปท้ายรายการวันนี้ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้เข้าใจว่าบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าตอนนี้พระองค์ท่านทรงย้ำชัดเจนว่าการประพฤติอยู่ในศีลในธรรมเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนทุกหมู่คณะทุกหน้าที่ทุกระดับชั้นไม่ว่าจะเป็นระดับบุคคลระดับองค์กรระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดหรือระดับชาติไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนหรือองค์กรอิสระทั้งหลายผู้พิพากษาอัยการนักกฎหมายไม่ว่าใครทั้งนั้นการประพฤติอยู่ในสัมมาจารีเป็นคนมีศีลมีธรรมศีลและธรรมจึงมีความจำเป็นสำหรับมนุษย์ทุกยุคทุกสมัยใครปฏิเสธศีลธรรมท่านสาธุชนก็ลองคิดดูแล้วกันว่าคนประเภทนั้นเป็นคนเช่นไรรายการคดีโลกคดีธรรมของเรานั้นเป็นรายการที่ส่งเสริมสังคมให้มีศีลมีธรรมให้ประพฤติอยู่ในสัมมาจารีให้เป็นผู้ที่ไว้วางใจแก่ทุกคนเรากำลังดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจทำความดีโดยไม่ต้องหวั่นเกรงต่ออิทธิพลความชั่วทั้งหลายใดๆทั้งสิ้นคนทำความดีต้องกล้าเหมือนกับบทเพลงของรายการคดีโลกคดีธรรมที่บอกว่ากล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเพราะฉะนั้นขอสนับสนุนทุกท่านให้ทำความดีวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วต้องขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดี
จงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4 อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ญาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตานเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตานเมียตานลูกบำเพ็ญขนาดนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสาละถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาลนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามได้สบายอกสบายใจเนอะมีความสุขใจแล้วทุลุงจะได้นำเอาพระธรรมคำสอนเน้นที่ใจถ้าใจเป็นสุขใจกล้าใจเด็ดเดียวร่างกายมันตึงไปคนเดียวมันเพราะใจบังคับในทางพระพุทธศาสนาเน้นที่ใจจะสะอาดสะอ้านจะงามปันใดก็จ้างถ้าใจบ่สะอาดใจบ่สะอ้านใจบ่งามสกปรกโสมมพระพุทธศาสนานี่เน้นที่ใจถ้าใจเด็ดเดียวใจตัดสินแล้วก็ยังเฮาฮู้ตามธรรมในทางพระพุทธศาสนาพญาเวสสันตละได้ฮื้อตาลจ้างเผือกแก้วปัจจัยนาเกียนแก่เจ้าเมืองกลิงกลาดเจ้าเมืองเจตุตละนครก่อม็อบขึ้นว่าพญาเวสสันตละบดีตึงวันก็ฮื้อเข้าของเงินคำเป็นตาลแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองบอกว่าหยังทำตามเปิงใจเวลานี้จ้างกู้บ้านกู้เมืองเอาเฮื้อตาลแก่เจ้าเมืองกลิงกลาดเลยก่อม็อบขึ้นประท้วงขึ้นฟ้องพญาสลีสนใจว่าพระเวสสันตละบดีฮื้อประหารชีวิตถ้าบ่ประหารชีวิตก็ฮื้อไล่ออกบ้านออกเมืองตายที่สุดมาพญาสลีสนใจเลยไล่พระเวสสันตละออกบ้านออกเมืองก็บอกคือโดยดี
ว่าลูกออกไปเถอะเพื่อความสุขความสบายของมวลชนทั้งหลายหมู่นี้ถ้าประตัดสินใจอย่างอี้มันจึงจะวุ่นวายตลอดไปจะสร้างความเดือดร้อนถึงบ้านถึงเมืองพระเวสสันตระก็เลยตัดสินใจออกบ้านออกเมืองไปพร้อมกับลูกกับเมียไปบวชเป็นพระฤาษีอุปมาฉันใดนี้นายกทำเหมือนกับเหมือนกับคล้ายๆกับพระเวสสันตระตัดสินใจอย่างคนเดียวเรื่องก็เลยสงบลงไปเหตุการณ์อย่างต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันอยู่ที่ตัวเฮาถ้าตัวเฮาบ่สนใจตัดสินใจมันก็แล้วไปละถ้าเฮาบัดตัดสินใจคนเดียวเฮามันก็ละหองละแหงกันตลอดเวลาพี่น้องพอออกไม่ออกที่รับฟังรายการธรรมะกับประชาชนเมื่อเจ้าก็ขอให้เข้าใจตามนี้อยู่ที่เฮาจะตัดสินใจแน่แน่วเด็ดเดียวอยู่ที่จิตที่ใจถ้าเฮากิเลสมาสู้กันในวันค่ำคืนหกโลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิโลภะก็คือความโลภโทสะคือความโกรธโมหะคือความหลงมานะก็การถือตัวว่าดีว่าเด่นทิฏฐิก็การถือตัวอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันเป็นต้นมาเดี๋ยวนี้วันนี้ตุรุงจะได้นำเอากรรมบะเกามาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังเฮาว่าแล้วมันแล้วไปแต่ว่ากรรมนี่มีความหมายนักซึ่งภัยก็เคยได้ยินคำว่าไม้ซาวล้ำคุ้มไม้ซาวล้ำคุ้มขี่หลังเสือหูเนี้ยไม้ซาวล้ำคุ้มนี่เฮาจะแม่นอย่างก็บ่ได้มันล้ำที่เฮาต้องการยื้อก็บ่เติงเอาไม้ซาวมาแม่นไม้ซาวก็ซ้ำล้ำสิ่งที่เฮาต้องการอย่างสิบอกว่าเทศนี่ไม้ซาวมันล้ำไปก็บ่ได้ละเปิ้นอุปมาเปรียบเทียบว่าคนที่มันล้ำไปละปิกมาแถมก็บ่ได้ละก็เลยเป็นอย่างนั้นขี่หลังเสือก็เหมือนกันมันคบเฮาบ่ได้เพราะเฮาอยู่ที่หลังมันปุ่นเฮาจะลงก็ลงบ่ได้เพราะเฮาอยู่หลังมันจะคบหัวจำเป็นได้ขี่อย่างนั้นน่ะขี่หลังเสือมันล้ำไปแล้วมันก็เลยล้ำไปคนเฮาเนี่ยอย่างแบบพิจารณาถ้ามันล้ำไปแล้วมันอายคือเปิ้นคนโรยแล้วมาล้มละลายมลุนหาวิธีการต่างๆที่จะแก้ข้อครหานินทาอายคือบ้านคือเมืองบ่ได้เอาธรรมะมาใจเปิ้นว่าจะไปให้มันล้ำคุ้มถ้ามันล้ำคุ้มไปแล้วมันใจบ่ได้แกงมันเค็มล้ำไปก็เข็นมาล้ำแล้วก็เป็นโรคไตด้วยโรคกระเพาะตัวเพชรล้ำไปก็กินมาล้ำเปิ้นอุปมาเหมือนกับคนเฮาเนี้ยจะไปให้มันล้ำกันเรือกันคำโบราณเป็นว่าเมื่ออยู่ตามน้ำทำไปตามตัวน้ำเพียงใดดอกบัวเพียงอันอยู่อย่างสบายเหมือนกับบ้านกับเมืองบัดเดียวนี้เปิ้นใครฮือมีความสามัคคีกันพร้อมเพียงเอียงหน้ากันเนี่ยอย่างเนี่ยตยกันว่าอย่างว่าตยกันพร้อมเพียงกันผิดน้อยถูกน้อยบอกว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันจะเกิดขึ้นจะไปนิ่งไปกองไผ่จะไปลวกหรือเปิ้นเกินน้ำไปจะไปง่าวหรือเปิ้นล้ำไปเฮายังมีสติปัญญาอยู่กับนกเป็นนกอยู่กับแห้งเป็นแห้งอยู่กับกาเป็นกาอย่าไปฮื้อเป็นอยู่กับกาเป็นแห้งอยู่แห้งเป็นกาดังนิทานเป็นเล่าไว้ว่ากาใครเป็นหงเอาขนหงเข้าแซมตัวไปอยู่กับหงก็ว่าตัวก็บ่ใหญ่ขนก็บ่นักมีน้อยเดียวมาเป็นหงได้จะใดก็เลยไล่หนีปีกมาหากาก็ว่าบ่ใช่หมู่เฮาขนมันเป็นหงเข้าหาไผ่บ่ได้สักคนกรณีเช่นคนเฮาอยู่กับบ้านกับจองในหมู่บ้านเปิ้นเฮาบ่ทำเหมือนเปิ้นบางสิ่งบางอย่างเปิ้นกินก็บ่กินเปิ้นตานก็บ่ตานอยู่ในหมู่บ้านตายเป็นแม่เน่าบหันกันหมู่นี้เป็นต้นมันล้ำคุ้มไปเงี้ยบ่เหมือนเปิ้นเหมือนต้านอันนี้ฝากไว้เนอะคือพิจารณาอยู่กับกันคือมันม้วนเหมือนกับมือ5 นิ้วมันใจไปคนอย่างถึงเวลากรรมก็กรรมตัวกัน
มันมั่นคงถาวรดีเข้าปี้เข้าน้องจะไปถือเนื้อถือตัวแอกท่าแอกทางเกินไปวันนี้ตุลุงจะเอาธรรมะในทางพระพุทธศาสนามาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายฟังจะได้เอากรรมว่าใครหูว่าคนใดเป็นคนเลวเลวซามคนบดีแล้วเราจะได้เคารพนับถือเราจะได้คบหาสมาคมเราจะได้เอามาเป็นที่พึ่งพระอาศัยถ้าคนมีลักษณะ7อย่างนี้ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปคบหาสมาคมบอกว่าคนนั้นจะเป็นตู้เจ้าบอกว่าคนนั้นจะจบปริญญามาบอกว่าคนนั้นจะเป็นใหญ่เป็นโตเท่าใดมีความหูเท่าใดก็คือพยายามหลีกเลี่ยงพ่อเฮียก่อนอันนี้เป็นคล้ายๆกับว่าทำนายลักษณะของบุคคลที่เป็นคนเลวบ่ใจว่าเป็นตู้เจ้าและเป็นพี่ไหวที่สาเหียหมดทุกคนก็บ่ใจอย่างอันเป็นแก่บ้านจะดีกูคนก็บ่ใจอย่างอันเป็นกำนันจะดีกูคนเป็นอะไรอย่างก็ตามเถอะเป็นครูบาอาจารย์เป็นหมอเป็นอย่างก็ตามเถอะมันมีลักษณะของเปิ้นอย่างอีเนอไผ่มีปากกามีดินสอมีสมุดเตรียมตัวไว้1คนขี้โคตรมักโกรธ2เห็นแก่ตัว3ปรารถนาชั่ว4ตระหนี่5โอ้อวด6บละอาแก่ใจไม่ละอาใจไม่ละอายใจ7ไม่กลัวบาป7อย่างเนี้ยลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือ2อย่าง3อย่างก็ได้หรือถึง7อย่างนี้ก็ได้บุคคลคนนั้นจะไปไว้เนื้อเชื่อใจจะไปวางใจถามมาอย่างน้อยก็เขาใส่ปัดเขาใส่จะเป็นพ่อก็จ้างแม่ก็จ้างขี้โคตรขี้เกียจยังเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีบ่ได้เตื้อต้องทำใจให้ลูกให้เต้าเป็นครูบาอาจารย์ขี้โคตรขี้เกียจในลักษณะนี้เปิ้นว่ายังบ่เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีเตื้อยังเป็นลักษณะของคนเลวคนเลวก็คือคนบดีนั่นเองอยู่ในลักษณะนี้ขี้โคตรขี้เกียจนักการบ้านนักการเมืองขี้โคตรขี้เกียจยังเป็นคนเลวอยู่ลองสังเกตพอในทีวีเปิ้นใส่โต๊ดใส่ตาเปิ้นว่าอย่างนี้ยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่บอกว่าอย่างเตื้ออันเนี้ยไผ่มีนิสัยอย่างอี้ก็คือพยายามแก้ไขจะไปขี้โคตรขี้เกียจพยายามหาเหตุหาผลเข้ามาหักล้างมันมีวิธีดูมีครอบครัวหนึ่งอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขมันเข้าผัวนี่ปอจายนี่ชอบไปคบหาสมาคมกับคนบนดอยเผ่าหนึ่งบัดเดี๋ยวนี้คนบนดอยเปิ้นเก่งละจบปริญญากันหมดละจะว่าเผ่าใดเผ่าหนึ่งเขาก็บอกว่าเผ่าหนึ่งจังไปเอี่ยวหาเขาไปล่าสัตว์พ่องไปเอี่ยวป่าพ่องไปอยู่ไปกินกับเขาเหมือนเข้าพี่น้องคนไทยดอยบนดอยก็มาเอี่ยวดอยภูเขามาเอี่ยวเอี่ยวบ้านเอี่ยวจองมาแล้วโอ้มาอยู่กิน2 วัน3 วันก็ปิกมาซื้อครัวเอาไปกินป่ากับน้ำนมพักป่าแห้งป่าบ้วงอย่างวันนี้เอาเมื่อเมียเปิ้นก็บ่พอใจจะโคตรก็เป็นเมียที่ดีบ่ได้จะหาวิธีบ่เฮือเปิ้นมาพอมาแล้วมาลุงลังตั้งบนใจหลัวตั้งลุ่มใจทานเป่าอยู่หั่นตั้งเป่าทานขี้เต้าเหี้ยเบอกินก็บ่แค่ล้างเมียเป็นคนล้างจะโคตรก็กลัวเป็นคนเลวเก็บเอาความโคตรไว้หั่นจะได้หาวิธีใดบ่ฮือหมู่นี้ลงมาบ่อยๆ แต่วันหนึ่งลงมาละ6-7 คนกะจะมานอนเป็นหมูกี่คืนบ่มาบ่ปะผัวสกรรมปะกับเมียกดหาอกหาวิธีละกองมาแผ่วก็ถามละสหายเขาไปที่ไหนเมียบอกว่าโอ้สหายสูนี่บเดียวนี่บดีแล้วเนอะเป็นโรคประสาทเขากำซากมองอย่างนั้นไล่บุบคนนะข้าเดี๋ยวไปฮอดจะอยู่บเดียวนี้ก็ไปไล่บุบคนไล่บุบแล้วก็ว่าเนี้ยอย่างนั้นมันประสาทมันบดีนะ
พี่น้องมันก็บุบเดือดร้อนกันพ่อประเดี๋ยวนี้ไปอยู่ทางใดบุหูละพี่น้องบนดอยไทยภูเขาก็ถามว่าอย่างเฮานี่มันจะบุเฮาก็หามันถึงบอกไว้อะไว้หน้าไผ่สักคนบุบหมดอะบ่เหลือข้าเป็นเมียมันยังไล่บุบเลยบ่นอนเถอะครับปากันปิกถึงค่ำพอบ่ายสามบ่ายสี่ปากันปิกถึงค่ำกลัวโดนสักมองสักเบิดหนึ่งผัวมันมาละถามเมียมันว่าสูตะกี้นี่พี่น้องชาวไทยภูเขามาอย่ามาเฮางงง่างมานะอันนั้นมีไหนอ่ะเหมือนหมดแล้วมันโคตรค่ะเพราะมันโคตรอย่างมันถามซื้อสากมองอันนี้ข้าว่าข้าบ่ขายมันเป็นไม้ดีไม้เกตไม้ดูเนี่ยมันแข็งกลัวสูด้าหัวข้าเลยบ่ขายมันจะซื้อ100ก่อนฝ่ายผัวก็เสียดายอ่ะสากมองอันเดียวตึง100ก่อนโอ้เสียดายเนาะมันไปอะไรก็หาไปนี่อ่ะผัวมันก็แบกสากมองไล่ตัวก้นน่ะเจ้าสากมองไปขายไล่ตัวก้นบ่ขึ้นดอยปุ่นแล้วผัวมันหันพี่น้องชาวไทยภูเขาอยู่ขึ้นบอยแล้วก็น่ะยึกสายอ่ะป้ากันเหลียวมาพ่อยื่นสั่งมองเอ้าข้าจะขายนะ100นะเนี่ยหมู่นั่นก็นึกว่ามันมาแบกสั่งมองไล่บุบล่นขึ้นโดยสนนะถึง6-7 คนนะฝ่าปัวมันก็ไล่ยันได้ก็ถึงบัดนั้นเลยแบกสั่งมองปิกมาเหี้ยเนี่ยต้องออกไม่ออกพี่น้องทั้งหลายฟังเตอะความโกรธความเกลียดเนี่ยมันเดือดร้อนระงับไว้เหี้ยเปิ้นว่าเป็นคนเลวอ่ะคนขี้โคตรนี่นะฆ่าถึงมาได้เนี่ยนะโอ้อันเนี้ยจะไปว่าตัวเองเป็นคนดีเนอะเป็นคนเลวในลักษณะของคนเลว7 ประการต้องลงนำมาเสนอพี่น้องทั้งหลายหมู่บนดอยก็นึกว่ามันแบกสางมองไล่บุบล่นขึ้นดอยสนเนี่ยมีเจี้ยมีนิทานมีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังนะความโคตรนี่นะอย่างวันนั้นก็เล่าให้ฟังว่าโคตรนี่ควายวัดหัวควายยังบ่พอเอากินลาบยุ่มกินลาบทาหัวควายทำเพื่องูคิงมาได้กินลาบสกรรมนี่คือความโกรธมันเป็นอย่างเงี้ยอันนี้เป็นข้อ1ข้อที่2เห็นแก่ตัวหันแก่ได้ทุลุงสังเกตมาหลายคนละเนี่ยยังก็เอาประโยชน์ส่วนตัวก่อนประโยชน์ส่วนรวมคนเจืออีนี่เอามาเป็นเจือบ่ได้คำว่ามาเป็นเจือนี่หมายคำว่าเอามาเป็นตุหลวงก็บ่เจริญมาเป็นเจ้าวาดเอามาเป็นผู้ใหญ่บ้านก็บ่เจริญเอามาเป็นหัวหน้าคนก็บ่เจริญที่เขาว่ากินหัวคิวเนี่ยหันแก้ตัวฮับเปิ้นมา100 บาทเอามาจ้างเปิ้น50 บาทตัวกินเนี่ย50 บาทเปิ้นเนี่ยหิมตายได้50ตัวเองได้50 บาทแบบเนี้ยอย่างสักอย่างอันนี้เรียกว่ากินหัวคิวหันแก่ตัวหันแก่ได้ภัยก็ตามเถอะถ้าเป็นคนอย่างอี้นี่มีปุ่มด้อยภัยบักแค่คบหาสมาคมภัยบักแค่เนื้อเวือดไว้เนื้อเจือใจของใจอี้มันกินมากี่วันมันก็หมดแล้วหันแก่ตัวหันแก่ได้เป็นตู้หลวงเจ้าวัดเป็นแก่เป็นแคว้นเป็นหัวหน้าคนเป็นหัวหน้าบ้านก็จ้างเด้อเป็นผัวก็จ้างเมียก็จ้างหันแก่ตัวหันแก่ได้หันแก่พวกพ้องหันแก่บริวารพี่น้องตั้งผัวมาบ่สนใจเนี่ยหันแก่ตัวถ้าพี่น้องตั้งตัวมานี่สนใจอย่างได้บ่เตื้อบ่มีอย่างเซาะมาฮื้อกินฮื้อได้บ่ใจใส่พี่น้องตั้งผัวพี่น้องตั้งเมียมาบ่สนใจพี่น้องตั้งตัวมานี่สนใจมีอย่างเซาะฮื้อกินฮื้อว่าอันเนี้ยเป็นคนดีบ่ได้เพิ่นว่าเป็นคนเลวอย่างแถมจัดหนักหันแก่ตัวหันแก่ได้ตุลุงเคยพ่อสังเกตมาละบางทีมีการมีงานอย่างเขาแจกของเนี่ยหูนิสัยแล้วเอาฮื้อแล้วยังมาปอคอแถมเอาไปฮื้อลูกเอาไปฮื้อผัวเอาไปฮื้อเมียเอาเพื่อหมอนั้นหมอนี้เพื่อบ่หัวแล้วคนที่จะมาฮับแถมมลุนจะได้บ่ได้บ่เข้าใจทันของตัวได้เหี่ยก่อนเด้อไปเอาไปเนี่ยอย่างล้ำเหลือเพื่อเอาผ้ายันกะเอาผ้าลอดผ้าโคงเนี่ยแจกคอ2 องค์ 3 องค์
ไปเนี่ยอย่างล้ำเดือไปเจ้าของกินของว่าบ่แบ่งบายเงือไผ่หันแก่ตัวกันได้ในธรรมะในทางพุทธศาสนาว่าคนชนิดเนี้ยเป็นเขาว่าคนเลวใครเป็นคนดีในง่ายน้อยเดียวปรับปรุงนิสัยตัวเก่าหนึ่งจะไปขี้โคดสองจะไปหันแก่ตัวหันแก่ได้เพื่อหันแก่เจ้าบ้านเจ้าจองพ่องอย่างที่เขาว่านั่นน่ะหันแก่ตัวหัวคิ้วเก็บหัวคิ้วกินเปิ้นมีเงินผ่านมาเพื่อเจ้าบ้านเจ้าจองได้เงินตัวเอาหัวคิ้วให้ก่อนละเขาหูมามาลุนบ่เลื่อมใสบ่ศรัทธาละมาเป็นที่หน้าเคารพนับถือละเอาก็ได้อย่าไปหันแก่ตัวหันแก่ได้อยู่กับวัดก็จ้างอยู่กับบ้านก็จ้างชนิดนี้นี่ยังเป็นคนที่ดีบ่ได้เตื้อจัดในจำพวกคนเลวคนเลวนี่ก็คือคนบดีนั่นน่ะอันนี้เป็นข้อที่สองเนอะข้อที่สามปรารถนาชั่วต้องการความชั่วต้องการความบดีอย่างก็ตังที่บดีบดักบ่เป็นสิริมงคลจิตใจนี่อยู่ที่จิตที่ใจเนี่ยปรารถนาคือความต้องการแต่ความบดีเพิ่นว่าดีตัวว่าบดีเพิ่นว่าบดีตัวว่าดีปรารถนาความชั่วแน่ก็จะเอาจะได้อย่างเดียวตุลงก็หันจัดหลายเวลามีการมีงานเปิ้นบันิมนต์นี่เดือดกาดทุเจ้าเนี่ยนะเปิ้นถึงบันิมนต์เขาหน่อเดือดเอาโจรเปิ้นนิมนต์ตัวเองอันนี้ปรารถนาชั่วเวลามีการประชุมอย่างเพื่อส่วนรวมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมบัดถามหาเลยหายแซบบ่มาทำตากหักอันนี้คือคนบดีคนชั่วเวลาจะได้นี่เอาเวลาบ่ได้นี่บ่ไปเวลาจะได้นี่ไปตัวมีอยู่หันแล้วก็ล่นไปอยู่เอาตัวเปิ้นอยู่เวลาบ่ได้นี่บ่ไปอันนี้คือห้องปรารถนาความชั่วบ่ฮื้อสามัคคีกันบ่ฮื้อพร้อมเพียงเอียงหน้ากันตุลุงได้ยินท่านด็อกเตอร์สวัยเปิ้นบอกให้ฟังเปิ้นอัดเอาไว้ไผต้องการฮื้อไปขอเปิ้นอัดเทปเอาไว้ไปขอเปิ้นได้ตึงวันเลยบอกว่าจะเป็นบ้านไหนเมืองใดกรรมที่ตุลุงว่าเนี่ยเปิ้นว่าได้สาระได้ประโยชน์หันแก่ตัวหันแก่ได้มีความปรารถนาทั้งชั่วร้ายทั้งที่บดีบดักก็โกนความสงบของบ้านของเมืองคนทั่วประเทศไผก็ว่าดีอกดีใจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครองราชสมบัตินานที่สุดเป็นที่ปลื้มปีติปราโมทย์ยินดีพระสงฆ์นิกรซ่อแซงซ่ออนุโมทนาโดยที่ได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีบุญคุณกับประเทศชาติบ้านเมืองวันดีคืนดีคนที่ปรารถนาชั่วก็มอบขึ้นเหี่ยฮื้อความเป็นสิริมงคลเกิดความบ่เป็นมงคลขึ้นขายหน้าขายตาบ้านเปิ้นเมืองเปิ้นก็ความบ่สงบขึ้นอันนี้เข้าในลักษณะของคนเลวเนี่ยเมื่อใดก็ได้ทำเมื่อใดก็ได้แต่ไปเนี่ยเวลานี้ก็กวนความสงบปรารถนาความชั่วกาอาวุธเถื่อนกาของเถื่อนอันนี้ก็ห้องว่าคนเลวปรารถนาความชั่วเอายาบ้ายาอียาหยั่งมาให้ลูกให้หลานกินมอมเมาประชาชนมีคนหนึ่งปราบปรามบ่ให้ลูกหลานได้ติดยาแล้วมีคนคนหนึ่งไปห้ามคนที่ปราบปรามคนทำความดีปรารถนาความเลวร้ายปรารถนาความชั่วเพื่อความชั่วเกิดขึ้นกับบ้านกับเมืองต่อไปแถมไปตั้งข้อหาที่บ่มีลักบ่มีฐานบอกว่าโกงประเทศชาติหาหลักฐานไม่ได้อย่างอี้ก็กล่าวออกมาอันเนี้ยไผ่ข้าได้เทปม้วนนี้ไว้ฟังให้ลูกให้หลานฟังก่อนเมื่อไปขอที่วัดฝ่ายเห็นนี่ก็ได้เปิ้นถึงมีฮื้อฟังเนี่ยเตอะปอกออกไม่ออก1คนขี้โคด2คนหันแก่ตัว3คนปรารถนาความชั่วต้องการแต่ความบดีอย่างเดียวความดีบ่ต้องการความปรารถนาความบดีอย่างเดียวผิดบ้านผิดเมืองอันใดเปิ้นโตยกันรูปตัวบ่ไปแยก
ปิ้นว่างัวแตกฝูงงัวกินหญ้าแตกหมู่ก่อนบ่เสือกินก็เป็นจิ้นเปิ้นกินหญ้าด้วยกันเป็นหมู่แล้วบ่กินด้วยเปิ้นแตกหมู่งัวแตกฝูงก่อนว่าเป็นจิ้นก็เสือจะครบพยายามจะไปปรารถนาความชั่วต้องการแต่ความดีลูกก็คือลูกเป็นคนดีจะไปปรารถนาให้ลูกเป็นคนชั่วสอนลูกในทางที่บดีภัยก็ตามเด้อสอนให้เป็นคนดีทั้งนั้นไปคบหาสมาคมกับคนบดีนี่มันเดือดร้อนตัวเองและคนอื่นปีป้านาอาวุ่นวายกันหมดคนบักกี่คนมาได้ทำมือเดือดร้อนทั่วประเทศเพิ่นต้องการให้ความดีเกิดขึ้นในประเทศในบ้านในเมืองตัวเองไปก่อม็อบความเป็นสิริมงคลก็เลยเสียไปอย่างเกิดความบ่เป็นสิริมงคลเกิดขึ้นในบ้านในเมืองพี่ป้านาอาศรัทธาเจ้าบ้านเจ้าจองก็อย่างเดียวกันเปิ้นจะแปลงป่วยหลวงเนอะเปิ้นประชุมกันถึงบ้านถึงเมืองก็แปลงเถอะเปิ้นเหียเก็บหลังคาตาอันตะเอเนอะถึงกล้ากินถึงกล้าว่าก็เปิ้นเหียห้าวบ่มีก็ไปบอกกรรมการเหียคนมันหันใจกันลูกไปบังคับไปเบียดเบียนกันได้จะได้บางคนก็ว่าโอ้ไปแปลงได้จะได้บ้านกั้นเมืองอยากเนี่ยเข้าก็แปลงน้ำมันก็แปลงเนี่ยหมู่บ่มีอะไรเนี่ยจะได้ว่าจะได้หมู่ที่บ่มีก็หันตัวเลยบ่ได้แปลงป่วยหลวงด้วยเปิ้นสกามจะตานสลากหากไม้ก็ไปแกล้งปัญหาเนี่ยอันเนี้ยอยู่ในปรารถนาชั่วหมดจะตานพระป่าก็ไปแกล้งปัญหาจะตานสลากก็แกล้งปัญหาจะเนี้ยอย่างก็แกล้งปัญหาอันเนี้ยคือปรารถนาความชั่วทั้งนั้นวันนี้ตุลุงอธิบายได้3 ข้อเหี้ยแต่เวลามันเลยไปเหี้ย1จะไปเป็นไม่เศร้าล้ำคุ้ม2จะไปเป็นคนเลวขอให้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนหิมาก้าขึ้นมีโชคมีลาภมันกันกูคนอ้าวยกมือไว้ตุลุงจะปั่นปอนนะสัพปีติโยวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวะตุนตาลาโยสุขีทีคาโยโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลา
โฉมใหม่ไฮคิวพลัสซูเปอร์โก5คิวฉลาดรอบด้านภูมิต้านทานพร้อมดื่ม S26 โอเมก้าพลัสเต็ม10พลัสประโยชน์เต็มกล่อง ซื้อเลย มิติใหม่ของการล้างหน้าใหม่ Garnier Bright Complete Serum Cleanser เซรั่มวิตามินซีในโฟมล้างหน้าทำความสะอาดผิวหมองคล้ำทุกวันฉันนั่งหลังพวงมาลัยขับขี่รถไปอยู่กลางถนนหัวออกสั่นวิววิวภาวะพะวนเมื่อลอยสับสนเหมือนคนไม่มีหัวใจเลี้ยวมองดูเบาะข้างเคียงว่างเปล่า
ว่าเวเงียบเหงาสุดจะทนไหวคิดถึงแต่ครั้งยังสดชื่นหัวใจจะไปแห่งไหนฉันมีเธอใกล้ไม่ห่างแต่บัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพันแปรความไม่แน่แท้เข้ามาแทรกอยู่ตรงกลางเธอและฉันต้องเดินกันคนละทางเหลือเพียงเศษเสี้ยวความหลังฝังใจจำพร่ำเพลอรถคันใดแซงหรือแล่นสวนมาฉันสอดสายตาแอบมองเสมอแสนสุดจะคิดถึงอยากเห็นหน้าเธอแต่พอได้เจอน้ำตาฉันไหลร่วงบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพันแปรความไม่แน่แท้เข้ามาแทรกอยู่ตรงกลางเธอและฉันต้องเดินกันคนละทางเหลือเพียงเศษเสี้ยวความหลังฝังใจจำพร่ำเพลอรถคันใดแซงหรือแล่นสวนมาฉันสอดสายตาแอบมองเสมอแสนสุดจะคิดถึงอยากเห็นหน้าเธอแต่พอได้เจอน้ำตาฉันไหลร่วง
กินแบบไหนดีนะ กาแฟดาวลาเต้มอคค่าหอมใช่ ชอบแบบไหนก็โดน
สารอาหารครบเสริมด้วย มีดีที่สุดผสมอัลฟาสฟิงโกมาอีลินและบีแลคทิส S26 Go Pro 4 ซื้อเลย